성경 말씀 출애굽기 15장 1절부터 13절까지 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในอพยพบทที่15ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่13นะครับอพยพบทที่15ตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่13ขณะนั้นโมเสสกับชนชาติอิสราเอลร้องเพลงบทนี้ถวายพระเจ้าว่าข้าพระเจ้าจะร้องเพลงถวายพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงได้ชัยชนะอย่างใหญ่หลวงพระองค์ทรงกวาดม้าและพลม้าลงในทะเลพระเจ้าทรงเป็นผู้พิทักษ์ผู้ออกรบแทนข้าพเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยให้ข้าพเจ้ารอดพระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะยกย่องสรรเสริญพระองค์พระเจ้าทรงเป็นนักรบพระนามของพระองค์คือพระเยโฮวาพระองค์ทรงเหวี่ยงรถรบและโยนพลโยธาของฟาโรห์ลงในทะเลนายทหารรถรบชั้นยอดของฟาโรห์ก็จมลงในทะเลแดงน้ำท่วมเขาจมลงในทะเลที่ลึกประดุจก้อนหินข้าแต่พระเจ้าพระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงอานุภาพยิ่งข้าแต่พระเจ้าพระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงทำลายศัตรูให้พินาศไปด้วยเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์ทรงคว่ำปฏิปักษ์ของพระองค์เสียพระองค์ทรงใช้พระพิโรธของพระองค์เผาผลาญเขาเสียอย่างตอฟางโดยลมที่ระบายจากช่องพระนาสิกน้ำก็ท่วมสูงขึ้นไปน้ำก็ท่วมท้นสูงขึ้นน้ำก็แข็งขึ้นในท้องทะเลพวกข้าศึกกล่าวว่าเราจะติดตามเราจะจับให้ทันเราจะริบของมาแบ่งปันกันเราจึงจะพอใจที่ได้กระทำกับพวกนั้นดังประสงค์เราจะชักดาบออกมือเราจะทำลายเขาเสียพระองค์ทรงบันดาลให้ลมพัดมาน้ำทะเลก็ท่วมเขามิดเขาจมลงในกระแสน้ำอันไหลแรงนั้นเหมือนตะกั่วข้าแต่พระองค์ในบรรดาพระทั้งปวงองค์ไหนจะเป็นเหมือนพระองค์เล่าองค์ไหนจะเป็นเหมือนพระองค์ผู้ทรงประกอบด้วยความบริสุทธิ์และน่าเกรงขามเนื่องด้วยพระราชกิจอันรุ่งเรืองและอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำพระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ขวาออกแผ่นดินก็กลืนภูเขาเสียพระองค์ทรงนำชนชาติซึ่งพระองค์ทรงไถ่ไว้ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์พระองค์ทรงพาเขามาถึงที่สถิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยพระเดชานุภาพ우리가 이제 글로벌 캠프를 2007년도에 이렇게 했습니다. พวกเราก็ได้จัดงาน Global Camp ในปี 2007 ครับ 2007년 1월 달에 했으니까요. ตอนนั้นก็เป็นตอนที่เราจัดตอนเดือนมกราคมเดือนปี 2007 ครับ 실제로 이제 그 행사를 준비할 때는 2006년이었죠. อย่างเวลาเราเตรียมงานครับจริงๆแล้วก็จะเตรียมตั้งแต่ปี 2006 벌써 이제 20년 동안 우리가 이제 이런 행사를 해왔습니다. ก็เป็นเวลา 20 ปีแล้วครับที่เราได้ทำจัดกิจกรรมเหล่านี้เรื่อยมา 사실 처음에 글로벌 캠프 얘기가 이렇게 나왔을 때 두려운 마음밖에 없었죠. อย่างตอนที่มีคำพูดที่บอกว่าเราจะจัดงาน Global Camp ออกมาเนี่ยก็มีแต่ความกลัวในใจครับ 그때 우리 형제자매들은 한 20-30명밖에 안 됐던 것 같은데. เพราะว่าตอนนั้นพี่น้องสมาชิกก็มีจำนวนประมาณ 20-30 คนครับ 대학생은 그때 이제 한 명 정도 있었고. ตอนนั้นนักศึกษาเนี่ยมีประมาณ1 คน 뭐 이제 대학생들을 한 500명 정도 글로벌 캠프에 참석할 수 있도록 해라. แล้วเขาบอกว่าจะต้องรับสมัครนักศึกษาประมาณ500 คนให้มาเข้าร่วมงาน Global Camp. 이제 그때는 이제 한국 대학생들이 한 1,800명 정도 왔던 것 같아요. ตอนนั้นนักศึกษาจากประเทศเกาหลีเนี่ยมาประมาณ 1,800 คนครับ 그리고 이제 거기에 이제 교사 선생님들이나 이제 사역자님들을 다 포함한 숫자였던 것 같은데. ก็ถ้าเป็นจำนวนนี้ครับก็น่าจะรวมพวกครูกลุ่มแล้วก็รวมถึงผู้รับใช้จากต่างประเทศด้วย 그러니까 한국 사람이 이제 1,800명. ถ้ารวมคนเกาหลีครับก็ 1,800 คน 태국 사람이 500명 해서 이제 그 글로벌 캠프를 우리가 2007년도에 했습니다. แล้วก็คนไทยอีก500 คนครับก็รวมจำนวนนี้เราก็ได้จัดงาน Global Camp ในปี 2007 근데 20년이 이제 지났는데 เมื่อเวลาผ่านมา 20 ปี 이번에는 이제 제가 이렇게 아직 뭐 이제 기간이 좀 남아 있는데요. อย่างพอตอนนี้ครับก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ 이번에는 이제 한국 학생들이 이제 한 300명 정도 될 것 같고
รอบนี้นะครับก็นักศึกษาเกาหลีเนี่ยจะประมาณ300 คน 이제 필리핀, 라오스 이렇게 하면 한 70명 정도 될 것 같고 อย่างประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศลาวเนี่ยประมาณ70 คน 중국 이제 형제자매들이 한 300명 정도 됩니다. แล้วก็ถ้าเป็นคนจีนพวกบาร์เดอร์ซิสเตอร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นประมาณ300 คนครับ 그리고 우리 이제 태국 사람들이 거의 한 3,500명 가까이 될 것 같은데 อย่างคนไทยของเราเนี่ยก็สักประมาณ 3,500 คนได้ครับ 그래서 한 지금 현재까지는 한 4,200명, 4,200명, 300명 정도 이렇게 참석 인원이 될 것 같습니다. อย่างตอนนี้ครับจำนวนทั้งหมดเลยก็จะเป็นประมาณ 4,200 ถึง 4,300 คนครับ 하여튼 20년이 이제 지나니까 พอเวลาผ่านมา 20 ปี 이제 외국에서 오는 사람들이 이렇게 적어졌고 คนที่มาจากต่างประเทศเนี่ยน้อยลง 자, 우리가 이제 숫자가 많아진 거죠. แล้วก็คนของเราเนี่ยก็จำนวนมากขึ้นครับ 사실 이제 처음 이런 글로벌 캠프 얘기를 나왔을 때요. อย่างตอนที่มีเรื่องของ global camp ออกมาครั้งแรกเนี่ย 진짜 야 이게 가능한 일인가? ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้หรอ 이게 진짜 이거 할 수 있는 일인가? เป็นเรื่องที่ทำได้จริงๆหรอ 뭐 저는 막 의심, 두려운 마음으로 가득했었던 기억이 납니다. ผมก็จำได้ครับว่าผมมีแต่ความสงสัยแล้วก็ความกลัว 이제 한 20년 이렇게 지나고 난 후에 돌이켜 보니까 แล้วพอผ่านมา 20 ปีย้อนกลับไปมองครับ 그 하나님이 우리 속에 많은 일을 행하셨다는 마음이 들고요. ก็มีจิตใจว่าพระเจ้าครับก็ได้ทำเรื่องราวมากมายให้กับพวกเรา 그때 처음에 이제 글로벌 캠프를 이제 준비하기 위해서 한국에 이제 사역자들이 준비팀이 왔었는데 อย่างตอนนั้นครับตอนที่เราจัดงาน global camp เราก็จะมีทีมที่จะต้องเตรียมเนี่ยมาจากประเทศเกาหลี 그때 이제 그 한국 사역자님들이 저에게 한 말이 있습니다. ก็มีสิ่งที่ผู้รับใช้จากประเทศเกาหลีได้พูดกับผมครับ 이 글로벌 캠프를 뭐뭐 준비해야 되냐? แล้วต้องเตรียมอะไรสำหรับงาน global camp 제가 이제 어떻게 준비해야 되냐라고 이제 물어본 거죠. แล้วผมก็เป็นคนถามเขาครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง 뭐 우리는 이제 준비할 것 생각하면 뭐 이제 장소나 뭐 이제 숙소나 음식이나 이런 것들을 이제 많이 걱정을 했었습니다. อย่างพวกเราครับถ้าพูดถึงการเตรียมพวกเราก็จะกังวลเรื่องสถานที่อาหารหรือว่าที่พัก 그런 걸 어떻게 준비할 거냐? สิ่งเหล่านี้จะเตรียมยังไง 그리고 제일 또 중요한 건 뭐예요? และสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรค 그 รับ 많은 물질을 어디서 공급을 해서 이 물질을 지불을 해야 되나? และก็คือเรื่องเงินครับเราจะไปรับเงินมาจากที่ไหนเพื่อจะมาจ่ายค่าทุกอย่าง 진짜 이렇게 많은 사람들이 한 곳에 머물 수 있는 호텔이나 있을까? หรือว่ามีสถานที่โรงแรมที่คนมากมายเนี่ยจะสามารถมาพักที่เดียวกันได้ไหม 하여튼 여러 가지 걱정들이 제 마음을 가득 채웠습니다. มีความกังวลมากมายครับมันเต็มอยู่ในใจของผม 하여튼 그런 일들을 앞두고 나는 뭘 어떻게 해야 될지 전혀 몰랐습니다. พอมีเรื่องแบบนี้ครับแล้วผมก็ไม่รู้เลยครับว่าจะต้องทำยังไง 근데 이제 뭘 어떻게 준비해야 되냐는 이제 질문을 제가 했을 때 ตอนที่ผมถามครับว่าผมจะต้องเตรียมยังไงบ้าง 한국의 준비팀이 저에게 말을 했습니다. ทีมงานที่มาเตรียมตัวจากประเทศเกาหลีได้ตอบกับผมแบบนี้ครับ 준비해야 될 것 중에서 제일 중요한 준비해야 될 것이 뭔 줄 아느냐고. เขาก็ถามว่ารู้ไหมว่าในบรรดาสิ่งที่เราต้องเตรียมเนี่ยมีสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องเตรียม 호텔일까? โรงแรมหรือเปล่า 아니면 음식일까? หรือว่าอาหาร 아니 물질일까? หรือว่าเงิน 또 사람일까? หรือว่าเป็นคน 저는 이런 것만 생각하고 있었는데 ผมคิดอยู่แค่นี้ครับว่าจะเป็นสิ่งเหล่านี้ 근데 그 한국의 진행팀이 저에게 말했어요. แต่ว่าทีมของเกาหลีเขาก็ได้บอกกับผมว่า 준비해야 될 게 첫 번째가 어떤 거냐면 สิ่งที่จะต้องเตรียมเป็นอย่างแรกเลยก็คือ 배짱을 키워야 된다. ก็คือจะต้องทำให้ใจเนี่ยกว้างขึ้น 제일 준비해야 될 게 첫 번째가 뭐라고요? สิ่งที่จะต้องเตรียมอย่างแรกคืออะไรครับ 마음을 준비하라. คือการเตรียมจิตใจ 왜 그래요? ทำไมครับ 제 마음이 너무 좁아 있으니까. เพราะว่าใจของผมแคบครับ
마음을 크게 키울 준비를 하라는 거죠. หมายความว่าจะต้องเตรียมให้ใจเนี่ยมันขยายกว้างขึ้น 뭐 저는 이제 성격이 소심한 편이기 때문에 เพราะว่าผมเนี่ยมีนิสัยที่ค่อนข้างจะเงียบๆครับ 이 마음이 좁아요. ก็คือใจก็จะแคบด้วย 100 받아서 벌벌벌 떨려요. แค่แค่100 บาทเนี่ยมือผมสั่นแล้วครับ 1,000바를 쓴다. จะใช้เงินเป็นพัน 한참 생각해야 돼요. ผม 한참 그걸 생각해야 돼요. คือผมต้องคิดนานมากเลยครับ 만약에 진짜 능난바를 쓴다. ถ้าบอกว่าจะต้องใช้เงิน1 ล้าน 밤새도록 고심해야 돼요. ผมจะกังวลทั้งคืนเลยครับ 잠을 못 자죠. นอนไม่หลับเลย 제가 어떤 일을 하려면 마음이 너무 좁기 때문에 อย่างผมเนี่ยหลาย ๆ ครั้งที่ทำงานเนี่ยจิตใจของผมก็จะแคบมาก 두려움에 이제 떨다가 아무 일도 잘 못하죠. แล้วก็จะมัวแต่อยู่ในความกลัวแล้วก็จะทำงานอะไรไม่ได้เลย 어떤 일을 막 결정하기가 무척 어려운 거예요. อย่างบางเรื่องเนี่ยตัดสินใจก็ยาก 어떤 사람들은 막 바로 막 그냥 즉시로 이렇게 결정해서 하는 거 보면은 부러워요. อย่างผมเห็นบางคนเนี่ยเวลาตัดสินใจเขาตัดสินใจได้ทันทีเลยผมก็รู้สึกอิจฉามากครับ 저는 뭐 하나를 결정하려면은 시간이 너무 많이 걸리는데 อย่างผมเนี่ยจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานมากครับ 어떤 사람들은 막 겁없이 막 빨리빨리 결정해가지고 막 일을 빨리 진행하는 걸 보면 อย่างผมเห็นบางคนครับเขาก็จะตัดสินใจได้อย่างแบบไม่มีความกลัวอะไรเลย แล้วก็สามารถจะดำเนินงานได้อย่างรวดเร็ว 그런 사람들이 저는 이제 부러웠습니다. ผมได้อิจฉารู้สึกอิจฉาคนแบบนี้มากเลยครับ 저는 이제 먼 일을 해도 좀 느리고요. ผมเวลาจะทำงานอะไรก็จะช้า 마음이 너무 좁기 때문에 เพราะว่าใจของผมแคบครับ 저는 이제 항상 그런 생각을 했습니다. ผมก็เลยจะคิดแบบนี้ครับ 나는 큰 일을 할 사람은 아니야. ฉันไม่ใช่คนจะทำเรื่องอะไรใหญ่ 그러니까 조그마한 일 정도 이렇게 해도 겁내는데 เพราะว่าแค่ทำเรื่องอะไรเล็กน้อยเนี่ยก็กลัวแล้ว 큰 일을 맡아서 할 만한 이제 인물은 안 된다. ฉันเนี่ยไม่ใช่คนที่จะสามารถรับงานใหญ่ ๆ มาทำได้ 항상 이제 그런 생각 속에 이제 빠졌던 사람인데 ผมเป็นคนที่จมอยู่ในความคิดเหล่านี้ครับ 이런 글로벌 캠프를 이제 벌써 20년이 지나면서 이제 행사를 준비하고 있는데 พวกเราเองก็เตรียมงาน Global Camp เนี่ยตอนนี้ก็ผ่านมาตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย20 ปีแล้วครับ 이번에도 이제 제일 뭐 우리가 많이 이렇게 신경이 쓰이고 마음에 많은 싸움을 했던 것이 이제 장소적인 문제가 있었는데 อย่างครั้งนี้เองครับที่เราเองก็มีการแบบต่อสู้ในด้านจิตใจ แล้วก็มีการที่เราต้องเป็นปัญหาที่สุดตอนนี้คือเรื่องของสถานที่ 사실 이제 처음에 이제 글로벌 캠프 얘기 나왔을 때 스코타이 대학교에서 할 생각을 했었습니다. ตอนที่เรามีเรื่อง Global Camp ออกมาเนี่ยผมก็คิดว่าอยากจะจัดที่มหาวิทยาลัยสุโขทัย 왜냐하면 거기는 뭐 한 2,000명 정도 모이고 뭐 거기에 다 있으니까요. เพราะว่าที่นั่นเนี่ยสามารถนักเรียนก็เข้าได้เป็น 6,000 คนแล้วก็มีทุกอย่าง 6,000건이 아니고 썽판건. 2,000 คนขอโทษครับ 2,000 คนแล้วก็มีทุกอย่างอยู่ในนั้น 거기에 숙소도 다 있죠. แล้วก็มีที่พักด้วย 거기 뭐 게임이나 이런 거 모든 거 다 알 수 있는 거예요. แล้วก็สามารถเล่นเกมได้ทุกอย่างที่นั่น 아카데미도 모든 걸 다 거기서 할 수 있으니까. ทั้งอะคาเดมี่แล้วก็ทุกอย่างสามารถจัดที่นั่นได้เลยทีเดียว 처음에 이제 글로벌 캠프 얘기를 해가지고 이제 한국에서 김진성 목사님 오셨는데 อย่างตอนที่เราพูดถึงเรื่อง Global Camp ตอนนั้นมีอาจารย์คิมจินซองจากประเทศเกาหลีมาครับ 그래서 이제 그 스코타이 대학교를 보여드렸습니다. แล้วผมก็เลยพาไปดูที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยครับ 그냥 스코타이 대학교만 보고 갔으면은 뭐 큰 문제는 없었을 것 같은데 ถ้าเกิดว่าดูแค่มหาวิทยาลัยสุโขทัยอย่างเดียวก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไร 하루 또 시간이 비행기가 이제 없어가지고 하루 동안 태국에 계시는데 แล้วอาจารย์ก็มีเวลาว่างเหลืออยู่ที่ประเทศไทยอีก1 วัน 아무게 할 일이 없어가지고 พอไม่มีอะไรทำครับ 에이, 혹시 모르면 모르겠다. เพราะเราไม่แน่นะ 탐바사 끼띠약한 그 건물을 이제 보여주면 어떻게 생각하실까? เดี๋ยวพาไปดูอาคารกิติยาคารที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 그래서 ดีกว่า 시간이 남아가지고 이제 거기를 보여드리니까 แล้วพอพาอาจารย์ไปดูที่นั่นครับ 여기 너무 좋다 여기서 하자. เขาก็เลยบอกว่าที่นี่ดีมากเลยจัดที่นี่เถอะ 뭐 그러니까 스코타이 대학교하고는 뭐 비교가 안 되는 거죠. คือหมายความว่าไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยได้ 그래서 우리가 이제 탐바사에 서류를 넣었는데 แล้วเราก็เลยได้ยื่นเอกสารให้กับที่ธรรมศาสตร์ 한 3, 4개월 동안 대답도 없고
아무런 응답이 없어요. พอผ่านมาเวลา 3-4 เดือนก็ไม่มีคำตอบอะไรเลยเขาไม่ได้ตอบรับอะไรเราเลยครับ 아직 이제 졸업식을 언제 할지 모르니까 그게 정해지면 알려주겠다. เขาบอกว่าเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะจัดพิธีรับปริญญาเมื่อไหร่เดี๋ยวถ้าเขารู้เขาจะแจ้งเรา 근데 나중에 이제 졸업식 날짜가 정해져 가지고 우리 빌려달라고 하니까 แล้วพอวันรับปริญญามีวันออกมาแล้วครับ แล้วพอเราจะไปขอเช่าสถานที่ 졸업식 끝나면 수리해야 되기 때문에 เขาบอกว่าเดี๋ยวจบงานรับปริญญาแล้วเดี๋ยวเขาต้องปิดปรับปรุงซ่อมแซม 안 빌려주겠다는 거죠. ก็จะไม่ให้เรายืมครับไม่ให้เราเช่า 그래서 우리는 이제 그냥 거기 이제 못 하니까 그 담마사드 안에 있는 농림 하를 이제 빌리려고 빌릴 수 있어서 이제 거기를 이제 거의 구두로 예약이 됐는데 เราก็เลยพอกิตติยาคารใช้ไม่ได้ครับ เราก็เลยจะไปเช่าที่โรงยิม5แทน 그래서 거기에 이제 할 거 생각하고 뭐 숙소도 탐마사의 주위에 다 이제 준비를 했습니다. แล้วเราคิดว่าเราจะจัดงานที่นี่เราก็เลยไปเตรียมที่พักแถวนั้นไปทำสัญญาอะไรไว้กับที่พักครับ 근데 갑자기 이제 탐마사에 연락이 오기를 이제 취소를 시킨다는 거죠. แต่ก็อยู่ดีๆก็มีเขาก็ติดต่อกลับมาจากธรรมศาสตร์ว่าเขาก็คือจะยกเลิกสถานที่ของเรา 그때는 저도 막 무척 당황을 했고요. ตอนนั้นผมก็รู้สึกตกใจครับ 막 한편으로 그분들이 왜 그런 이유도 설명 안 하고 อย่างเขาไม่ได้อธิบายเหตุผลด้วยซ้ำครับ 그냥 아무런 조건도 없이 그냥 취소를 하니까 คือมันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเขาก็คือยกเลิกไปเลย 너무 또 화가 나기도 하고 ผมก็โมโหครับ 막 진짜 막 데모라도 하고 싶을 정도로 คืออยากจะไปประท้วงเลยครับ 막 그 어떤 때는 내가 원치 않은 일들이 일어날 때 막 화가 나고 분한 마음이 들잖아요. อย่างบางครั้งในเวลามีเรื่องที่เราไม่ได้ต้องการเกิดขึ้นครับบางเราก็จะมีใจที่รู้สึกโมโหครับ 아무리 뭐 싸우려 해도 그것이 싸워서 이길 수 있는 가능성만 있으면 싸우겠지만 อย่างถ้าเกิดว่าจะสู้แล้วถ้าเกิดว่าเราพอจะมีโอกาสชนะเนี่ยก็คงจะสู้ครับ 근데 이게 싸워서 이길 가능성도 없고 แต่เราสู้ไปก็ไม่มีโอกาสจะชนะ 거기다가 신경을 쓰고 있으면 다른 이제 행사 장소를 구해서 우리 행사 준비를 못 하는 거예요. ถ้าเกิดว่ามัวแต่สนใจเรื่องนี้อยู่ก็คงจะไม่มีเวลาไปหาสถานที่อื่นเพื่อจะจัดงาน 자, 그래서 이제 결국에는 이제 타이 이쁜에서 해야 되겠다. ก็เลยคิดว่าจะจัดที่ไทยญี่ปุ่น 그래서 가보니까 뭐 장소는 너무 좋은데 พอไปดูที่ไทยญี่ปุ่นสถานที่ก็ดีมากครับ 갔다 와서 가만히 생각해 보니까 แต่พอกลับมาแล้วมาคิดดู 버스를 주차하고 내릴 공간이 아무것도 없는 거예요. เราไม่มีพื้นที่ที่จะสามารถจอดรถบัสแล้วเราจะลงจากรถบัสได้ 거기도 안 될 것 같아요. ก็เลยคิดว่ามันไม่ได้ครับ 그럼 JJ뭘 하자. งั้นไปดูที่ JJ Mall 근데 막상 가보니까 แต่พอไปดูจริง 2,500방밖에 못 들어가는 거예요. ๆ ก็คือคนเนี่ยสามารถเข้าไปได้แค่ 지금 2,500 우리가 คน 이제 거의 접수가 4,000명이 넘어갔는데 ตอนนี้เราคนสมัครมาเกิน 4,000 คนแล้ว 거기도 이제 안 되는 거죠. ที่นั่นก็ไม่ได้เหมือนกันครับ 그래서 이제 장소를 우리가 알아봐가지고 แล้วเราก็ยังหาสถานที่ต่อไป 결국에는 이제 BG라는 이제 그 홀을 우리가 거의 계약을 했죠. แล้วเราก็เจอที่ BG Hall แล้วเราก็กำลังจะเซ็นสัญญาแล้ว 근데 이제 거기는 제일 문제는 또 뭐냐면 แต่ปัญหาของที่นั่นก็คือ 너무 장소가 커요. สถานที่ใหญ่มากเลยครับ 하여튼 거의 막 5,000명 이상은 6,000명까지는 들어갈 것 같아요. น่าจะประมาณ 5,000 ถึง 6,000 คนสามารถเข้าไปได้เลย 그러다 보니까 이제 모든 게 이제 비용이 더 많이 들어가는 거예요. ทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็สูงยิ่งกว่า 이 음향 장비를 빌리려면요. 음향 무대 조명을 빌리려면 อย่างพวกอุปกรณ์เครื่องเสียงพวกของที่เราจะต้องเซตบนเวที 거기서 그 장소에서 하려고 하니까 แล้วพอเราจะใช้สถานที่นั้นครับ 음향 무대 뭐 이 조명 이게 얼만큼 들어가는 줄 압니까? รู้ไหมคะว่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถึงจะไปเช่าพวกเครื่องเสียงหรือว่าพวกไฟไปเหล่านี้มา 그것만 능남밭이 แค่อุปกรณ์เหล่านี้ก็1 ล้านแล้วครับ 입이 쫙 벌어져요. ผมนี่อ้าปากค้างเลยครับ 능남밭. 1 ล้าน 막 어떤 때는 한숨만 쉬어요. บางทีก็ถอนหายใจอย่างเดียวเลยครับ 장소가 너무 이제 크다고 보니까 เพราะว่าสถานที่ใหญ่มาก
그렇게 또 막 천장도 높아가지고. แล้วก็ทำให้เพดานเนี่ยสูง 근데 또 제일 또 그 문제는 뭐냐면 แล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ 오후에 아카데미나 이런 뭐 이제 오후 뭐 컬처 할 수 있는 장소도 없는 거예요. อย่างช่วงตอนบ่ายครับเราจะจัด Academy หรือว่างาน Culture เนี่ยก็ไม่มีสถานที่ให้เราจัด 어디 부스를 만들 수 있는 공간이 없어요. ไม่มีพื้นที่ให้เราไปตั้งบูธอะไรได้เลย 그 텐트를 친다 밖에다가 แล้วถ้าเกิดว่าเราไปกางเต็นท์ข้างนอก 뭐 낮에 너무 더워가지고 แล้วตอนเที่ยงกลางวันเนี่ยมันร้อนครับ 그럼 텐트를 쳐가지고 ต่อให้เรากางเต็นท์ 뭐 선풍기 해봤자 별로 영향이 없어요. แล้วเราเอาพัดลมไปตั้งก็ตามครับ มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ 그러면 이제 또 에어컨을 설치하자 이런 말이 나왔는데 แล้วก็มีเราก็ออกความคิดเห็นกันว่าหรือว่าเราจะติดตั้งแอร์ 그 많은데 에어컨을 설치하려니까 ถ้าเกิดว่าเราจะติดแอร์ทั้งหมดตรงนั้น 에어컨 값이 시센밭이 나와요. ติดแอร์ก็400,000ครับ 야, 막 머리가 복잡해져요. ทำให้โอ้โหผมในหัวของผมเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยครับ 그러면은 오후에 거기 텐트 치지 말고 저기 과학박물관에 가서 거기서 행사를 하면 어떠냐? ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องไปตั้งบูธข้างนอกเราไปที่พิพิธภัณฑ์ วิทยาศาสตร์แล้วไปจัดงานที่นั่นยังไงดีไหม 근데 거기는 3시까지밖에 안 해주는 거예요. แต่ที่นั่นเนี่ยเปิดแค่ถึงแค่บ่าย3ครับ 그러면 3시부터 5시까지는 또 뭐예요? แล้วบ่าย3ถึงบ่าย5โมงเย็นเนี่ยจะทำอะไร 그것도 어려운 거예요. ก็ลำบากเหมือนกันครั 근데 บ 바로 옆에 절이 있는데 ข้างๆเนี่ยมีวัดอยู่ 그럼 ครับ 절을 빌려서 하자. งั้นเรายืมวัดมาจัดงาน 아, 그것도 이제 우리 기독교하고 또 안 맞는 거예요. แล้วมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับคริสเตียนของเราเท่าไหร่ 아, 막 이 BG에서 하려고 생각하니까 แล้วพอคิดถึงที่ BG Hall เรื่อย 그러면 이제 그 많은 사람들이 이동을 하려면 ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะย้ายคนจำนวนมหาศาล 버스를 또 빌려야 돼요. ก็จะต้องยืมรถบัส 버스 값을 생각해 보니까 또 한 넉센바 들어가요. แล้วพอคิดถึงค่ารถบัสก็อีก100,000ครับ 이런 저런 거 생각해 보니까 แล้วพอคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ 이제 머리가 빠개지는 거예요. ตอนนี้ผมก็ปวดหัวครับ 자, 하여튼 이번만큼 장소를 많이 보고 돌아다닐 데가 없는 것 같아요. รู้สึกเหมือนไม่มีครั้งไหนเลยครับที่ผมไปดูสถานที่เยอะเท่าครั้งนี้มาก่อน 그렇게 많은 장소를 이렇게 우리가 보고 다녔는데 พวกเราก็ไปดูสถานที่มาหลายที่มากครับ 어디가 진짜 우리에게 합당한지 아무리 생각해도 방법이 없어요. พอเราก็คิดครับว่าที่ไหนจะเหมาะกับเรา มันไม่มีวิธีอื่นเลยครับ 자, 우리가 어떤 일을 할 때마다 이런저런 문제가 참 많이 생깁니다. ตอนที่เราทำงานนู้นนี้เราก็จะมีปัญหามากมายเกิดขึ้นครับ 근데 이제 사실 이제 제가 이렇게 가만히 이런 많은 문제를 이렇게 당하다가 보니까 เวลาที่ผมเองครับก็เจอปัญหามากมายแบบนี้ 생각이 이제 뭐라고 할까요? 옛날에는 생각의 기능이 무척 그 짧고 뭐 단순했었는데 อย่างจะเรียกว่ายังไงดีครับ อย่างความสามารถในการคิดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยความคิดของผมก็จะสั้นๆ แล้วก็จะคิดอะไรง่าย 근데 많은 일들을 하다 보니까 ๆ แต่พอทำงานอะไรมากมายหลายๆอย่าง 이제 생각의 폭이 넓어지면서 ทำให้ความคิดเนี่ยมันก็กว้างขวาง 이제 ขึ้น 마음들이 넓어지면서 แล้วใจก็กว้างขึ้น 하나님이 저를 많이 이렇게 키워 오셨다는 마음이 들어요. ผมก็มีใจว่าพระเจ้าก็กำลังเลี้ยงผมให้เติบโตครับ 제가 이제 큰 일을 할 만한 사람이 아니니까 เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่สามารถจะทำเรื่องงานใหญ่โต 이런저런 ได้ 일들을 많이 이렇게 겪게 해서 ก็เลยให้เจอกับเรื่องราวนู้นนี้มากมาย 이제 이런 걸 빨리빨리 이제 결정을 해가지고 이제 진행을 해야 되는데 เพื่อให้จะสามารถรีบตัดสินใจแล้วก็ดำเนินงานได้ 이제 이걸 모든 걸 다 이렇게 상황을 파악해가지고 결정할 만한 지혜가 없으면 ถ้าเกิดว่าไม่มีสติปัญญาครับที่จะสามารถวิเคราะห์ทุกอย่างได้แล้วก็ตัดสินใจ 자, 아까 미우자매니 간증했잖아요. เหมือนที่ซิสเตอร์หมิวก็ให้คำพยานครับ 새로운 장소가 생겼는데 มีสถานที่ใหม่เกิดขึ้น 이걸 목사님한테 얘기해야 될까 말까. ก็คิดอยู่ว่าจะบอกอาจารย์ดีไหม 말하면 더 일이 많아질 것 같으니까. เหมือนว่าพอบอกแล้วเดี๋ยวงานจะเยอะกว่าเดิม 안 하면 자기가 편하니까. เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่บอกเนี่ยตัวเองก็จะสบายค 안 รับ 하고 싶은 거죠. ก็ไม่อยากจะบอกครับ 근데 이걸 판단할 만한 능력이 없으니까 เพราะว่าไม่มีความคิดที่จะสามารถตัดสินวิเคราะห์ได้
미우자매가 그걸 보고 결정을 하기가 어려운 거죠. หมายความว่าซิสเตอร์หมิวดูแล้วก็ทำให้ตัดสินใจยาก 미우자매가 이제 밖에 나가 전화 왔어요. ตอนนั้นซิสเตอร์หมิวออกไปข้างนอกครับแล้วก็โทรมา 새로운 장소가 하나 이제 알게 됐다는 거죠. ก็คือบอกว่ามีสถานที่ใหม่ที่เราเพิ่งมาเจอ 제가 이제 미우자매가 첫 번째 질문이 뭐였냐면 แล้วก็คำถามแรกที่ซิสเตอร์หมิวถามก็คือ 새로운 장소가 BG보다도 좋은 점이 뭐냐? สิ่งที่ผมถามนะครับก็คือข้อดีของสถานที่ใหม่ที่ดีกว่า BG Hall คืออะไร 설명을 못해요. เขาไม่สามารถจะตอบผมได้เลยครับ 좋은 점이 있어야 이걸 해야 되는데 เพราะว่าต้องมีข้อดีมากกว่าถึงเราจะเลือกที่ 이 นี้ 좋은 점이 뭔지를 이제 지금 미우자매가 모르는 거예요. แต่ว่าซิสเตอร์หมิวก็ไม่รู้ครับว่ามันดีกว่ายังไง 그러면 빨리 나한테 장소를 얘기해줘라. ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยบอกสถานที่มา 그래서 이제 제가 직접 가 보고 결정을 해야 되겠다. แล้วผมก็ตัดสินใจว่าผมจะไปดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ 이제 GPS를 딱 해가지고 가는 것을 계산해 보니까 แล้วพอเปิด GPS ครับแล้วดูว่าจะต้องลองคำนวณการไป BG 가는 거리나 새로운 장소 가는 거리나 시간이 똑같이 걸리는 거예요. คือจากที่นี่ไป BG Hall หรือว่าไปที่สถานที่ใหม่ก็เวลาพอๆกันครับ 밀릴 때 그때 5시, 6시 사이에는 차가 많이 밀릴 때인데 จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลา5โมง6โมงตอนที่ระหว่าง5โมงกับ6โมงที่เป็นช่วงเวลาที่รถติดนะครับ 그때는 30분 이제 GPS에 나오더라고요. ตอนนั้นใน GPS เนี่ยออกมาว่าใช้เวลา30นาที 안 밀릴 때는 ถ้าตอนที่รถไม่ติด 한 20분 나와요. ก็จะประมาณ20นาที 그러면은 똑같은 상황인데 ก็หมายความว่าเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกัน 근데 막상 이제 딱 가서 보니까요. แต่พอเราไปแล้วไปดูสถานที่ 모든 게 우리가 원했던 모든 게 다 준비가 돼 있는 거예요. เป็นสถานที่ที่มีทุกอย่างพร้อมแบบที่เราต้องการ 그 한 장소에서 모든 걸 다 할 수 있는 거예요. หมายความว่าเราสามารถจัดทุกอย่างได้ในสถานที่เดียวที่นี้ 아카데미도 그 장소에 할 수 있고 ทั้งอะคาเดมี่ก็จัดได้ 이제 컬처 부스도 거기에서 다 이제 설치할 수 있도록 모든 게 다 돼 있어요. แล้วก็บูธเคาน์เตอร์ก็สามารถติดตั้งได้ที่นั่นทุกอย่างสามารถทำได้เลยครับ 이 우리가 이 준비하면서 제일 저한테 많이 와가지고 막 걱정했던 자매님이 뭐냐면 แล้วก็อย่างตอนที่เราเตรียมงานครับมีซิสเตอร์คนหนึ่งที่มาหาผมบ่อยๆเพราะว่าเขากังวลก็คือ 이제 컬처 부스 공상을 만들어 놓은 게 있는데 เพราะว่าเวลาเราจัดงานเวลาที่เราตั้งบูธเคาน์เตอร์ขึ้นมาครับแล้วมันมีโครงที่เรามีอยู่แล้ว 근데 링컨 학생들이 잘못 얘기해가지고 그거 안 쓰는 거라 해가지고 그 철을 여기 숙소 만드는 데 다 써버렸는 거라. เขาได้น่าจะพูดกับนักเรียนลิงคอล์นผิดแล้วนักเรียนลิงคอล์นก็เอาไปเก็บไว้แล้วสุดท้ายเอาไปใช้เป็นงานก่อสร้างทั้งหมดแล้วครับ 똥 형제는 그걸 몰라가지고 บาร์เดอร์โต้งไม่รู้ครับ 안 쓰는 거라 했다. 안 쓰고 버리는 거라 해가지고 ก็เพราะว่าเด็กๆมาบอกว่ามันคือของที่ไม่ใช้แล้วทิ้งแล้ว 그 철골을 다 여기 숙소를 만드는데 다 써버렸는 거예요. ทำให้เอาเหล็กเหล่านั้นครับไปใช้ในการก่อสร้างอาคารหมดเลย 그러니까 막 이 본 자매님이 막 얼굴이 새파래가지고 막 어떻게 해야 되냐고. ก็ซิสเตอร์เฟิร์นก็มาหาผมครับหน้าก็มืดมาเลยครับแล้วก็บอกว่าทำยังไงดี 그 다시 또 이제 철골을 사야 되는 거라. ก็คือกลายเป็นว่าจะต้องซื้อเหล็กมาอีก 그래가 또 사는 건 문제가 안 되는데 ซื้อยังไม่เท่าไหร่ครับ 다시 잘라가지고 용접을 하려면 ถ้าเกิดว่าเราจะต้องตัดแล้วต้องเชื่อม 지금 일꾼도 없어가지고 지금 힘든데 เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีคนทำให้ก็เป็นเรื่องที่ลำบาก 우리가 옆에 숙소를 글로벌 캠프 쓰려고 하면 지금 마무리를 해야 되는데 사람이 지금 부족해요. เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้อาคารข้างๆในการเป็นที่พักช่วง Global Camp ครับแค่เราสร้างตอนนี้คนก็ยังขาดเลยครับ 그것까지 다시 만들 거 생각하니까 แล้วถ้าคิดว่าจะต้องมาทำโครงบูธอีก 머리가 아픈 거예요. ก็ปวดหัวครับ 근데 이번 새로운 장소 딱 가보니까 แต่พอไปดูสถานที่ใหม่นี้ 그냥 부스가 다 만들어져 있는 거예요. ก็คือมันมีบูธที่ตั้งเอาไว้อยู่แล้ว 그래서 ครั 내가 บ 딱 가서 보면서 야 포원자매가 제일 기뻐하겠다. ถ้าอย่างนั้นไปที่นั่นแล้วผมก็เห็นว่าซิสเตอร์เฟิร์นเนี่ยน่าจะยินดีที่สุดแล้ว 막 몇 주 동안 그것 때문에 막 골치 아팠는데 หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็ปวดหัวมากเขาเพราะเรื่องบูธ 근데 딱 가보니까 부스 공상이 없어도 다 될 만큼 부스가 다 만들어져 있어요. พอไปดูที่นั่นครับมันก็มีบูธที่เราไม่จะต้องทำใหม่ด้วยซ้ำไปที่นั่นสามารถใช้ได้เลยก็มีทั้งหมด
그리고 우리는 이제 저는 이제 제일 중요하게 생각하는 것 중에 하나는 ในบรรดาสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับ 목사님 VIP실인데 ก็คือห้อง VIP ของอาจารย์ครับ JJ몰도 진짜 VIP실이 뭐 창고 같고 อย่างถ้าเป็นที่ JJ Mall เนี่ยก็ห้อง VIP ก็เหมือนกับเป็นห้องเก็บของ 뭐 BG 여기도 VIP실이 없어요. อย่างที่ BG Hall เองครับก็ไม่มีห้องอะไรที่เหมาะจะเป็นห้อง VIP 쇼파를 다시 사야 될 정도로 아무것도 없어요. คือถึงกับขั้นว่าเราจะต้องซื้อโซฟาใหม่เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย 그것도 이제 골치 아픈데. ก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวครับ 근데 여기 새로운 장소에 가보니까 แต่พอไปดูสถานที่ใหม่นี้ 쇼파가 너무 좋은 거예요. ก็มีโซฟาที่ดีอยู่ครับ 두 개 VIP실이 있는데 มีห้อง VIP อยู่2ห้อง 그 매니저가 그렇게 말하더라고요. ผู้จัดการที่นั่นเขาได้พูดแบบ 만약에 นี้ครับ 여기는 쇼파가 뭐 이제 기스가 난다거나 문제가 생기가 잘못해가지고 파손시키면 이 우리가 행사 장소 빌리는 차옥값보다 더 비싸다고. เขาบอกว่าถ้าโซฟาตรงนี้ครับถ้าเกิดว่ามีรอยขีดข่วนหรือว่ามันเสียหายเนี่ยจริงๆแล้วโซฟาเนี่ยแพงยิ่งกว่าค่าเช่าห้องที่เราจะเช่าอีก 이거 제일 조심해야 됩니다. อันนี้เขาบอกเลยต้องระวังให้มาก 너무 이제 쇼파를 좋은 걸 갖다 놔가지고 ก็คือเขาเอาโซฟาที่ดีมากมาตั้งเอา 두 ไว้ 개 ครั 다 บ 합치면은 진짜 그 능남발전 정도 될 정도로 그- 무지 쇼파를 좋은 거 두 개 VIP실이 두 개 있는데 คือเขาเอาโซฟาที่ดีว่าขนาด2อันครับถ้าเกิดว่าเรารวมราคากันอาจจะถึงขั้นถึง1 ล้านบาท มาไว้ในห้อง VIP ครับ 너무 좋은 것을 준비해 있는 거예요. เขาได้เตรียมของที่ดีเอาไว้มากๆครับ 그리고 이제 아카데미 할 수 있는 모든 것도 다 돼 있는 거예요. แล้วก็มีสถานที่ทุกอย่างพร้อมสำหรับการจัดอะคาเดมี่ 장소도 깨끗해가지고 สถานที่ก็สะอาดมากครับ 뭐 진짜 딱 밖에서는 그렇게 깨끗하고 좋은 것 같이 모르는데 อย่างมองมาจากข้างนอกเนี่ยไม่รู้ว่าสะอาดแล้วก็ดีขนาด 안에 นี้ 들어가 보니까 모든 시설이 깨끗하게 잘 해놓는 거예요. พอเข้าไปดูข้างในจริง ๆ ทุกอย่างก็สะอาดดีมากเลยครับ 이렇게 완벽하게 준비해 놓은 걸 보니까 ได้เตรียมเอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆครับ 너무 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณมาก 어제 이제 스태프들이 가서 이제 다 이제 자기 맡아서 해야 될 일을 이렇게 점검했는데 ๆอย่างเมื่อวานพวกสตาฟเนี่ยก็ได้ไปดูสถานที่เพื่อจะสำหรับงานที่ตัวเองได้รับมอบหมาย 다 좋아하는 거예요. ทุกคนก็ชอบมากครับ 야, 이렇게 좋은 장소를 하나님이 숨겨놓고 지금까지 우리에게 안 보여줬구나. สถานที่ที่ดีขนาดนี้พระเจ้าได้ซ่อนเอาไว้ยังไม่ได้บอกกับพวกเราจนถึงตอนนี้ 근데 지금 이제 제가 갈등을 하나 하고 있는 것 중에 하나 있는데 มีสิ่งหนึ่งที่ผมก็กังวลอยู่ครับ 근데 거기에 뭐까지 준비가 돼 있냐면 แต่ที่นั่นก็ได้เตรียมเอาไว้ก็คือ 거기 식당을 할 수 있는 밥을 할 수 있는 장소까지 다 있더라. ที่นั่นมีสถานที่ที่เราสามารถทำกับข้าวที่นั่นได้เลย 거기 행사를 이제 또찌를 많이 하는데 อย่างที่นั่นเนี่ยเขาจะจัดงานเป็นแบบเหมือนงานโต๊ะจีนเยอะครับ 그래서 음식을 할 수 있는 모든 시설이 다 갖춰져 있는 거예요. ทำให้เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่สามารถทำอาหารได้ 그래서 ที่ 제가 นั่น 오늘 아침에 일어나 계산을 해봤어요. แล้วเมื่อเช้าผมได้ลองตื่นขึ้นมาแล้วคำนวณดูครับ 도시락으로 했을 때하고 ตอนที่เราทำข้าวกล่อง 우리가 밥을 했을 때하고 กับตอนที่เราทำกับข้าวเองเลย 가격 차이가 얼마나 나는가? ราคาจะต่างกันแค่ไหน 지금 능센 하문밭 정도 차이가 나는 거라. ความแตกต่างตอนนี้ประมาณ 150,000ครับ 그래서 이제 여러분이 부인 자매님들이 능센 하문밭을 누가 후원해 주면은 도시락으로 하고 ถ้าอย่างนั้นครับซิสเตอร์ซีเนียถ้าเกิดว่ามีใครนะครับก็คือบริจาคให้เรา 150,000เราก็จะทำข้าวกล่อง 누가 후원 안 해주면 แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครบริจาค 우리가 밥을 해야 될까? เราน่าจะต้องทำกับข้าว 이런 상황이 돼 있습니다. ก็เป็นสถานการณ์แบบนี้ครับ 다른 데는 뭐 장소가 밥을 할 장소가 없어가지고 우리가 하기가 어려운데 อย่างถ้าเป็นสถานที่อื่นครับเราไม่มีที่ที่จะทำอาหารก็ 여기는 ทำกับข้าว 밥을 ยาก 할 수 있는 모든 장소가 다 준비가 돼 있는 거예요. แต่ว่าที่นี่ครับเป็นสถานที่ที่เราจับที่เตรียมเอาไว้ให้เราทำกับข้าวได้ด้วย 그러니까 우리가 원하는 모든 것이 다 준비돼 있다는 얘기입니다. หมายความว่าทุกอย่างที่เราต้องการได้ถูกจัดเตรียมเอาไว้หมดแล้วครับ 버스를 예를 들면 한 뭐 300대도 될 것 같아요. อย่างถ้าเป็นรถบัสครับพูดง่ายๆเลยว่าน่าจะสัก300 คันก็จอดได้ 삼로이까지 뭐예요? 뭐 1000칸도 될 만큼 진짜
이 주차장이 얼마나 넓은지요. จริงๆอาจจะไม่300ไม่ได้ด้วยค่ะอาจจะ1,000 คันก็จอดได้คือที่จอดรถเขากว้างมากครับ 우리가 걱정했던 모든 거 ทุกอย่างที่เรากังวลทั้งหมด 거기에는 걱정 안 해도 할 수 있는 모든 시설이 다 돼 있는 거예요. มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่เราสามารถจัดงานได้โดยไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับ 자, 하여튼 제가 이제 어제 장소를 이렇게 여러 부분들을 다 가서 이제 확인해 보고 왔는데 อย่างเมื่อวานครับผมได้ไปสถานที่เพื่อไปดูในส่วนต่างๆ เพื่อที่จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง 그리고 우리가 사실 제일 많이 이렇게 지방에서 오는 차들이요. อย่างรถที่มาจากต่างจังหวัด 거기 입구에 오니까 더 이제 시간도 덜 걸리고 가는 것도 빨리 갈 수 있는 좋은 장소인 거죠. เขาก็เป็นสถานที่ที่ดีสำหรับเวลารถที่มาจากต่างจังหวัดมาถึงได้ไวแล้วก็เวลาออกเดินทางก็ไปได้ไวกว่า 우리에게 모든 거 염려했던 모든 것을 하나님이 다 해결해 놓을 수 있는 해결해 놓은 장소죠. เป็นสถานที่ที่พระเจ้าได้แก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เราได้เคยกังวลใจมาทั้งหมดครับ 자, 하여튼 제가 오늘 이제 이런 얘기를 먼저 하는 것은요. สิ่งที่วันนี้ผมได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน 제가 이렇게 어떤 일들을 하다가 보면요. เวลาที่ผมทำเรื่องงานอะไรบางอย่าง 내가 왜 걱정하나? ทำไมฉันถึงกังวล 내가 어떤 때 일이 잘못됐을 때 왜 원망하나? ทำไมถึงได้มีคำบ่นเวลาที่งานมันออก 또 มา 막 ได้ไม่ดี 일을 막는 사람들 보면 막 미운 거예요. แล้วก็เกลียดชังคนนี้มาขวางทางตอนที่เราทำงาน 저번에도 제가 잠깐 얘기했지만 ตอนนั้นผมก็ได้พูดไปแล้วสั้น 막 탐마사 대학교 총장이 그렇게 미운 거예요. ๆ ผมก็รู้สึกเกลียดชังอธิการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มากครับ 고발하려면 고발해. เขาพูดว่าถ้าจะฟ้องก็ฟ้อง 막 그 소리를 내가 옆에서 들었다면 막 ถ้าเกิดผมได้ยินเสียงนั้นนะครับ 뺨이라도 한 대 때리고 싶을 ผม 만큼 อยากจะเข้าไปตบสักทีหนึ่ง 막 무척 화가 났었거든. ผมก็คือโมโหมากครับ 언제 내가 미웠습니까? ตอนไหนที่เรารู้สึกเกลียด 내가 ครับ 사람을 왜 미워합니까? ทำไมเราถึงเกลียดชังผู้คน 힘이 있을 때. ตอนที่เรามีเลี้ยวแรงครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 언제 내가 사람을 원망합니까? ตอนไหนที่เราจะมีคำบ่นกับผู้คน 내가 힘이 있을 때. ตอนที่เรามีเลี้ยวแรง 여러분이 가난한 걸 왜 원망합니까? ทำไมทุกท่านถึงมีคำบ่นกับความยากจนครับ 힘이 있을 때요. เป็นตอนที่เรายังมีเลี้ยวแรงอยู่ 그 말은 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 원망한다는 것은 การที่เรามีคำบ่น 내가 만약에 부모님이 가난하게 나를 낳은 거에 대해서 원망한다는 얘기는 การที่เรามีคำบ่นกับการที่ว่าพ่อแม่ของเรานั้นยากจน 부모님을 원망해요. เราก็บ่นว่าพ่อแม่ครับ 왜 그런 줄 압니까? รู้ไหมครับว่าทำไม 나는 부모님처럼 안 살 거야. ฉันจะไม่ใช้ชีวิตเหมือนพ่อแม่ 나는 내가 공부 열심히 하면 ถ้าเกิดว่าฉันตั้งใจเรียน 내가 가난하게 안 살 거야. ฉันจะไม่ใช้ชีวิตที่ยากจน 부모님처럼 안 살고 싶어. ฉันไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนพ่อแม่ 내가 가난과 싸우면 ถ้าเกิดว่าฉันสู้กับความยากจน 내가 이길 수 있어. ฉันสามารถเอาชนะได้ 이 사람이 원망하는 거예요. คนคนนี้ครับจะมีคำบ่น 가난과 싸워서 내가 이길 수 있다고 생각하니까 เพราะคิดว่าถ้าฉันสู้กับความยากจนฉันจะเอาชนะได้ 가난한 걸 원망하지. ก็เลยมีคำบ่นกับความยากจนครับ 또 내가 왜 사람을 미워합니까? แต่ทำไมถึงเกลียดชังผู้คน 조금 전에 얘기한 것처럼 เหมือนกับที่ผมพูดครับ 탐마사 대학교 총장이 미운 거예요. ผมรู้สึกเกลียดชังอธิการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 옆에 있으면 뺨이라도 한 대 때리고 싶은 거예요. ถ้าผมอยู่ข้างๆตอนนั้นนี่เข้าไปตบสักที 왜요? ทำไมครับ 내가 힘이 있다고 믿을 때 เพราะว่าเป็นตอนที่ผมเชื่อว่าผมมีเลี้ยวแรง 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 여러분 이런 말을 이렇게 노트다 적어 놓으십시오. จดคำนี้ลงไปในสมุดโน้ตของทุกท่านนะครับ 왜 사람을 미워합니까? ทำไมถึงเกลียดชังคนผู้คนครับ 내가 저 사람보다도 힘이 있다고 생각할 때 ตอนที่เราคิดว่าเรามีเลี้ยวแรงมากกว่าคนคนนั้น 사실 내가 탐마사 대학교 총장보다 힘이 있어요, 없어요? จริงๆแล้วผมมีเลี้ยวแรงมากกว่าอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหรอครับ 없는데 ไม่มีครับ 있다고 생각할 때 แต่ตอนที่คิดว่ามีมากกว่า 미워하는 거예요. ก็เลยเกลียดครับ 내가 진짜 힘이 없는 사람이라면 ถ้าเป็นคนที่ไม่มีเลี้ยวแรงอะไร 어떻게 해야 되겠어요? จะต้องทำยังไงครับ 무릎을 꿇어야 돼요. ก็จะต้องคุกเข่าลง 근데 내가 어떤 때는 교만해져 가지고 แต่ก็มีตอนที่ผมครับจิตใจก็เย่อหยิ่ง
막 나를 무시하는 사람이 있으면 ถ้ามีใครมาดูหมิ่นดูถูกเรา 그 사람이 미운 거예요. ก็จะเกลียดคนคนนั้นครับ 왜요? ทำไมครับ 내가 힘이 있다고 생각하니까 เพราะคิดว่าเรามีเรี่ยวแรง 내가 싸워서 저 사람을 이길 수 있다고 생각하니까 คิดว่าถ้าเราสู้เราจะเอาชนะคนนั้นได้ 내가 그 사람을 미워하는 거예요. ก็เลยเกลียดคนคนนั้นครับ 저는 이제 이런 일들을 가만히 겪고 지나가고 보니까 พอผมเจอเรื่องราวแบบนี้แล้วเมื่อ 내가 ผ่าน 왜 มา 화를 내나? ทำไมฉันโมโหทำไม 내가 왜 원망하나? ทำไมถึงมีคำบ่น 내가 왜 두려워하나? แล้วทำไมฉันถึงกลัว 내가 그 문제를 내가 해결할 수 있는 힘이 있다고 생각할 때 그런 생각 속에 빠지는 거지. เพราะตอนที่เราคิดว่าเรามีเรี่ยวแรงที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ก็จะจมลงต่อในความคิดนั้น 내가 ครับ 아무런 힘이 없다면 ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเรี่ยวแรงอะไรเลย 누가 나를 짓밟아도 ต่อให้ใครจะมาเหยียบย่ำเรา 내가 그 사람과 싸울 수가 없는 거예요. เราไม่สามารถจะไปสู้กับคนคนนั้นได้ครับ 근데 분명한 것은 แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือ 하나님이 우리 인간을 연약하게 만들었어요. พระเจ้าได้สร้างให้มนุษย์เราอ่อนแอครับ 티끌처럼 만들었어요. สร้างให้เราเหมือนกับผงคลีครับ 그냥 풀처럼 만들었어요. ทำให้เราเหมือนกับหญ้าครับ 풀은요, 사람들이 짓밟으면, 사람들이 사람들이 지나가다가 풀을 짓밟아 버리면 หญ้าครับถ้าเกิดว่าผู้คนเนี่ยแค่เดินผ่านแล้วเหยียบไป 벌떡 일어나가지고 จะลุกขึ้นมา 사람하고 싸웁니까? แล้วจะมาสู้กับคนไหมครับ 그런 풀이 있어요? มีหญ้าที่เป็นแบบนั้นไหมครับ 없어요. ไม่มีครับ 왜요? 힘이 없어요. เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไม่มีเรี่ยวแรง 다리도 없고 ไม่มีขา 팔도 없어요. ไม่มีแขน 그러니까 짓밟히면 짓밟히는 거라. ถ้าเกิดว่าถูกเหยียบย่ำก็ได้แต่ต้องถูกเหยียบย่ 근데 사람들은 ำแต่ผู้คน 누구한테 짓밟히면 ถ้าเกิดว่าถูกใครเหยียบย่ำนะครับ 손도 있고 발도 있고 เพราะว่ามีมือมีเท้า 또 제일 강한 게 뭐가 있습니까? แล้วมีอะไรครับที่แข็งแกร่งที่สุด 자존심이 강해가지고 แล้วก็มีศักดิ์ศรีครับ 짓밟히기가 싫은 거예요. ก็เลยไม่อยากจะถูกเหยียบย่ 그래서 번떡 일어나가지고 ำก็จะลุกขึ้น 싸우는 겁니다. แล้วก็จะสู้ครับ 자, 싸운다는 것은 자기가 이길 수 있을 거라고 생각했을 때 싸우는 거지. คือเราจะสู้ต่อเมื่อตอนที่เราคิดว่าเราจะสามารถเอาชนะได้ 내가 이길 만한 힘이 없을 때는 ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเรี่ยวแรงจะเอาชนะ 짓밟히면 그냥 무릎을 딱 꿇고 ตอนที่ถูกเหยียบย่ำได้แต่คุกเข่าลง 손을 딱 드는 거예요. 손을 들고 봐달라고 살려달라고 말합니다. แล้วก็ได้แต่ยกมือขึ้นแล้วก็ขอความเมตตาให้พวกเขาช่วยเหลือ 자, 진짜 하나님이 우리를 약하게 만든 이유가 뭘까? เหตุผลที่พระเจ้าสร้างให้เราอ่อนแอคืออะไร 그런 어려움이 있을 때, ตอนที่มีความยากลำบากนั้น 어떤 문제가 있을 때 ตอนที่มีปัญหาอะไร 하나님을 찾으라는 거죠. เพื่อจะให้แสวงหาพระเจ้าครับ 하나님 이런 문제가 있는데 하나님이 해결해 주지 않는다면 이거 방법이 없습니다. พระเจ้าเรามีปัญหาแบบนี้ถ้าพระเจ้าไม่ใช่คนที่แก้ไขให้เราไม่มีทางออกอื่นเลย 자, 우리 속에 이런 많은 문제가 일어날 때 ตอนในชีวิตของเราครับตอนที่มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย 어떤 사람들이 하나님을 의지하고 바라보는가? คนแบบไหนครับที่จะพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็ได้มองไปที่พระเจ้า 오늘 먼저 이런 말씀을 먼저 찾아서 읽겠습니다. ก็จะหาพระคำนี้แล้วอ่านก่อนนะครับ 이사야 40장을 한번 보겠습니다. จะขอดูในอิสยาห์บทที่ 40 ครับ 27절부터 29절까지 먼저 읽겠습니다. จะขออ่านในอิสยาห์บทที่ 40 นะครับ ตั้งแต่ข้อที่ 27 จนถึงข้อที่ 29 โอยาโคบเอ๋ยทำไมเจ้าจึงว่าโออิสราเอลเอ๋ยทำไมจึงพูดว่าทางของข้าพเจ้าปิดบังไว้จากพระเจ้า และความยุติธรรมอันควรตกแก่ข้าพเจ้านั้นก็ผ่านพระเจ้าของข้าพเจ้าไปเสีย ท่านไม่เคยรู้หรือท่านไม่เคยได้ยินหรือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิด คือพระผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์มิได้ทรงอ่อนเปรี้ยหรือเหน็ดเหนื่อยความเข้าพระทัยของพระองค์ก็เหลือที่จะยังรู้ได้ พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปรี้ยและแก่ผู้ที่ไม่มีกำลัง พระองค์ทรงเพิ่มแรง 자, 27절에 이런 말이 있어요. ในข้อที่ 27 มีคำพูดแบบนี้ครับ 하나님이 내 사정을 알고 계시나?
พระเจ้าได้รู้ทางของพระเจ้าหรือของข้าพระเจ้าหรือไม่ 내가 이런 문제를 당하고 이런 어려움을 당하고 있는데 이걸 하나님이 진짜 알고 계실까? ตอนที่ฉันเจอกับปัญหาแบบนี้ความยากลำบากนี้พระเจ้ารู้หรือเปล่า 내가 진짜 원통한 일을 당하고 있는데 กำลังเจอกับความยากลำบาก 분한 일을 당하고 있단 말이에요. ก็คือหมายความว่าเจอเรื่องที่น่าโมโหครับ 근데 이걸 하나님 알고 계실까? พระเจ้ารู้หรือเปล่า 이거 하나님이 해결해 주실까? พระเจ้าจะแก้ไขให้ไหม 안 줄 것 같은 거예요. เหมือนว่าจะไม่ทำให้ครับ 그러니까 원망하는 거고. ก็เลยมีคำบ่น 그러니까 미워하는 거고. ก็เลยเกลียดชัง 내가 이렇게 무시를 당하는데 เราเจอกับความดูหมิ่น 하나님 알고 계실까? พระเจ้าจะรู้ไหม 하나님이 모르고 있을 것 같은 생각을 하니까 พอคิดเหมือนกับว่าพระเจ้าไม่รู้อยู่ 내가 싸워야 되는 거예요. กลายเป็นว่าเราจะต้องเป็นคนสู้ครับ 많은 사람들이 원망하고 서로 싸우는 것은 การที่คนมากมายเขามีคำบ่นแล้วก็ทะเลาะกัน 이걸 하나님이 모른다고 생각하고 있는 เพราะคิดว่าพระเจ้าไม่รู้ครับ 여러분들이 지금 원망하고 미워하는 것은 การที่ทุกท่านมีคำบ่นแล้วก็มีความเกลียดชัง 내가 이렇게 어려움을 당하고 있는데 ตอนนี้ฉันเจอความยากลำบากแบบนี้ 하나님이 모르고 계신다고 생각을 하고 있는 거예요. คิดว่าพระเจ้าไม่รู้ครับ 27절에 그런 말입니다. ข้อที่ 27 คือมีความหมายแบบนี้ 야곱아, 네가 많은 어려움을 당하고 있는데 원통한 일을 당하고 있는데 하나님 이거 진짜 해결해 주겠냐? ยาโคบเอ๋ยเจ้ากำลังเจอกับความยากลำบากเหล่านี้อยู่แต่พระเจ้าจะช่วยเหลือเจ้าจริงๆหรอ 너는 해결해 주지 않을 것 같은 생각을 하니까 เพราะว่าเจ้าเนี่ยคิดว่าพระเจ้าจะไม่ช่วยแก้ 두려워하고 원망하는 거지. ก็เลยกลัวแล้วก็มีแต่คำบ่น 내가 이런저런 일을 많이 당하고 살 때 ตอนที่เราเจอกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ 내가 ในชีวิต 왜 두려워하고 원망하고 잠을 못 잡니까? ทำไมเราถึงกลัวแล้วมีแต่คำบ่นแล้วก็นอนไม่หลับครับ 하나님이 이걸 다 알고 계실까? พระเจ้าจะรู้เรื่องทั้งหมดนี้ไหม 이 문제를 하나님 해결해 주실까? พระเจ้าจะแก้ไขปัญหานี้ให้ไหม 이런 생각을 믿고 있기 때문에 เพราะว่าเราเชื่อความคิดนี้ครับ 원망 속에 빠지고요. ก็เลยจมอยู่ในความบ่น 두려움 속에 빠진다는 แล้ว 겁니다. ก็จมอยู่ในความกลัว 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆนะครับ 여러분들이 원망이나 두려움 속에 빠지는 것은 การที่ทุกท่านจมอยู่ในคำบ่นแล้วก็ความกลัว 하나님이 해결해 주신다는 걸 믿지 않고 있기 때문에 그래요. เป็นเพราะว่าไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะแก้ไขปัญหาให้ครับ 이 문제를 하나님이 모르고 계실 거야. พระเจ้าไม่รู้ปัญหานี้หรอก 내가 이렇게 억울한 일을 당하고 어려운 일을 당하고 있는데 ฉันเนี่ยเจอเรื่องที่มันไม่ยุติธรรมเป็นเรื่องที่มันยากลำบากแบบนี้ 하나님이 진짜 알고 계실까? พระเจ้าจะรู้จริงๆหรอ 내가 이런 병에 걸렸는데 ฉันเป็นโรคนี้ 하나님이 고쳐줄까? พระเจ้าจะรักษาให้หรอ 고쳐줄 거라는 믿음이 안 생기는 거예요. ไม่มีความเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาให้ครับ 그러니까 염려 속에 빠져서 ก็จะจมอยู่ในความกังวล 잠을 못 자는 거 아닙니까? แล้วก็นอนไม่หลับครับ 자, 27절에서는 이 자기가 당하고 있는 원통한 일이나 어떤 문제 이런 걸 하나님이 잘 모를 거라고 생각을 하고 있는 거예요. ในข้อที่ 27 นี้เองครับก็ได้คิดว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ตัวเองเจอหรือเรื่องที่มันไม่ยุติธรรมที่ตัวเองต้องพบเจอพระเจ้าไม่รู้ครับ 근데 28절에 뭐라고? แต่ในข้อที่ 28 ได้บอกว่าอะไรครับ 너는 알지 못하냐? ท่านไม่เคยรู้หรือ 하나님은 모든 능력을 갖고 계신데 พระเจ้าได้มีฤทธิ์อำนาจทุกอย่าง 피곤하시지 않고 귀찮아하시지 않고 너의 모든 문제를 해결해 주시는 분이야. พระเจ้าเป็นคนที่ไม่ได้อ่อนเปรี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย แล้วก็เป็นคนที่จะช่วยแก้ปัญหาทั้งหมดของเจ้า 근데 하나님이 이것까지 해결해 주겠나? แต่เราคิดว่าพระเจ้าจะช่วยเราจริงๆเหรอเรื่ 이거 องนี้ 피곤해 하실 건데. พระเจ้าน่าจะเหน็ดเหนื่อยนะ 나는 미국과 간증하는 중에 이해가 안 되는 게 มีสิ่งหนึ่งครับที่ผมไม่เข้าใจจากคำพยานของหมิว 새로운 장소를 딱 알면서 ตอนที่รู้สถานที่ใหม่ 이거를 목사님한테 얘기할까 말까라고 생각하는 자체가 이해가 안 가는 ผ 거라. มเข้าใจไม่ได้ว่าทำไมถึงมีความคิดที่ว่าจะบอกอาจารย์ดีไหมแบบนี้ครับ 이게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไงครับ TMI가 어디가 있습니까? จะมีอะไรดีไหมเหรอครับ 자기를 생각할 때 자기 생각 안에서 살 때 그런 생각 속에 빠지는 거지. ตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ในความคิดของเราก็จะจมลงไปสู่ความคิดนี้ครับ
아니, 당연히 이런 장소가 있으면 바로 말해야 되는데 มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้ามีสถานที่แบบนี้จะต้องรีบบอก 주저할 게 뭐가 있습니까? มีอะไรให้ต้องกังวล 이거를 얘기할까 말까 할 필요가 없는 건데 คือมันไม่จำเป็นจะต้องลังเลว่าจะพูดหรือไม่พูดดี 얘기 안 하자니 그렇고 하자니 그렇고 จะพูดก็ยังไงอยู่หรือไม่พูดก็ยังไงอยู่ 자기 생각 안에서 살 때 그런 염려 속에 빠지는 거예요. ตอนที่เราใช้ชีวิตในความคิดของเราเองเราจะจมสู่ความกังวลแบบนี้ครับ 자, 오늘 중요한 얘기는 뭐냐면 เรื่องราวที่สำคัญในวันนี้นะครับ 어떤 사람들이 하나님을 의지합니까? คนแบบไหนครับที่จะพึ่งพาพระเจ้า 자, 여기서 중요한 게 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญก็คือ 여기 29절에서 ในข้อที่ 29 ครับ 피곤한 자에게 능력을 주는데 พระเจ้าจะประทานกำลังให้แก่คนอ่อนเปรี้ย 그게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไรครับ 아직 여러분이 피곤할 정도가 아니고 ตอนนี้ทุกท่านยังไม่ได้อยู่ในสภาพที่อ่อนเปรี้ย 일을 해도 아직 안 피곤한 거라. ต่อให้ทำงานก็ยังไม่อ่อนเปรี้ย 그 말은 내 힘으로 일을 해결할 수 있는 사람이죠. คือหมายความว่าเป็นคนที่สามารถจะแก้ไขด้วยเลี้ยวแรงของตัวเองได้ 진짜 피곤한 사람들은 แต่สำหรับคนที่อ่อนเปรี้ยจริงๆครับ 하나님께 무릎을 꿇습니다. คนที่อ่อนเปรี้ยจริงๆ คนคนนั้นจะคุกเข่า 더 ลง 이상 이 문제를 제가 해결할 수 없습니다. พระเจ้าฉันไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้อีกแล้ว 하나님이 안 도와주면 ถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเหลือ 나는 죽습니다. ฉันได้แต่จะต้องตาย 이게 미우는 이걸 얘기를 할까 말까 하는 거 보면은 ดูจากการที่หมิวยังลังเลว่าจะพูดหรือไม่พูด 아직 피곤할 만큼의 일을 해보지 않았는 거죠. แสดงว่ายังไม่เคยทำงานจนอ่อนเปรี้ยจริงๆครับ 자기 지혜 한계의 능력이 있는 거죠. ก็คือหมายความว่ายังมีสติปัญญาและความสามารถของตัวเองอยู่ 진짜 피곤하면 ถ้าเกิดว่าอ่อนเปรี้ยจริง 하나님을 찾습니다. ๆ พระเจ้าฉันขอแสวงหาพระเจ้า 난 오늘 여러분에게 얘기하고 싶은 얘기가 뭐냐면 เรื่องที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ครับ 여기 중요한 말이 하나 나오는데 มีคำพูดที่สำคัญก็คือ 무능한 자에게는 힘을 더해 준다고 그랬어요. และจะมอบกำลังให้แก่ผู้ที่ไม่มีกำลังครับ 여러분은 진짜 무능한 사람입니까? ทุกท่านเป็นคนที่ไม่มีกำลังจริงๆหรือเปล่าครับ 이 상태에 사람들은 들어가기 싫은 거예요. ผู้คนไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในสภาพนี้ค 내가 รับ 아무런 능력이 없는 사람 คนที่ไม่มีกำลังอะไรเลย ไม่มีความสามารถ 이런 상태에 들어가면 ถ้าเข้าไปในสถานในตำแหน่งนี้ 무시당해도 ต่อให้ถูกดูถูกครับ 원망할 수 없습니다. ไม่สามารถจะมีคำบ่นได้ 대부분의 사람들이 แต่คนส่วนมากครับ 무시당하면 ถ้าเกิดว่าเจอกับการดูถูก 원망한다는 것은 ก็แล้วมีคำบ่น 자기가 무능한 사람이 아닌 거예요. หมายความว่าเป็นคนที่ยังไม่ใช่คนที่ไม่มีกำลังครับ 자기가 여전히 자기 힘으로 싸워서 이길 수 있는 사람이라고 생각하기 때문에 เพราะคิดว่าเป็นคนที่สามารถสู้ด้วยกำลังของตัวเองแล้วเอาชนะได้ 하나님을 바라지도 않고 ก็จะไม่หันไปมองที่พระเจ้า 하나님께 기도하지도 않고 ไม่อธิษฐานกับพระเจ้า 내 지혜로 모든 문제를 해결하려고 하는 거예요. แล้วก็พยายามจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยสติปัญญาของตัวเอง 자, 오늘 첫 번째 제가 여러분에게 물어보고 싶은 것은 สิ่งที่ผมอยากจะถามแก่ทุกท่านในวันนี้ข้อแรกก็คือ 진짜 여러분이 무능한 사람입니까? ทุกท่านเป็นคนที่ไม่มีกำลังจริง ๆ หรือเปล่าครับ 아무런 힘이 없습니까? ไม่มีเลี้ยวแรงอะไรเลยจริงๆเหรอครับ 아무런 어떤 능력이 없습니까? ไม่มีความสามารถอะไรเลยเหรอครับ 그 사람은 진짜 아무런 능력이 없는 사람은 하나님은 힘을 주는데 อย่างคนที่ไม่มีเลี้ยวแรงเลยจริง ๆ พระเจ้าจะให้เลี้ยวแรงและกำลัง 많은 사람들이 자기 힘을 가지고 세상을 살고 있기 때문에 แต่เพราะว่าคนมากมายครับใช้ชีวิตด้วยเลี้ยวแรงของตัวเอง 하나님의 힘을 공급을 안 받아도 살 수 있는 겁니다. กลายเป็นว่าเขาไม่ต้องรับแรงจากพระเจ้าก็ใช้ชีวิตได้ค 하나님이 รับ 안 도와도 살 수 있는 어떤 자신감이 만만한 거죠. หมายความว่ามีความมั่นใจครับว่าใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า 자, 오늘 우리가 출애굽기 읽은 이유가 뭔 줄 압니까? เหตุผลที่เราอ่านอพยพในวันนี้คืออะไรรู้ไหมครับ 자, 오늘 제가 제목으로 얘기하고 싶었던 게 วันนี้ก็มีหัวข้อในสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึง 출애굽기 15장 3절인데요. อยู่ในอพยพบทที่15ข้อที่3ครับ 여호와는 용사시니 그랬어요. ได้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นนักรบ 여호와는 어떤 사람에게 용사십니까? พระเจ้าจะทรงเป็นนักรบให้กับ
ไขครับ 자기 힘이 남아 있는 사람에게는 สำหรับคนที่ยังมีเรี่ยวแรงของตัวเองเหลือ 하나님이 그 사람 대신 안 싸워주는 거예요. พระเจ้าจะไม่สู้แทนคนคนนั้นครับ 자기 능력이 많이 있는 사람들은 สำหรับคนที่ยังเหลือความสามารถของตัวเองอยู่นะครับ 하나님은 그 사람의 용사가 아닌 거예요. พระเจ้าจะไม่เป็นนักรบให้กับคนคนนั้น 자기가 용사인 거죠. ตัวเองจะเป็นนักรบของตัวเองครับ 자기가 문제를 자기가 해결하려고 เพ 하니까 ราะว่าตัวเองจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง 자기 힘을 믿고 세상을 사는 거죠. ก็จะเชื่อในเรี่ยวแรงของตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ครับ 많은 사람들은 어떤 문제가 있을 때 คนมากมายครับเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น 자기 지혜로 자기 방법으로 해결하려고 생각을 하고 있습니다. ก็จะคิดแค่ว่าจะแก้ไขด้วยวิถีทางของตัวเองความสามารถของตัวเอง 그러니까 자기들이 조금 무시당하면 무시하는 사람을 미워하는 거지. ทำให้เวลามีใครมาดูถูกก็จะเกลียดคนคนนั้น 자기는 아무런 힘이 없다고 믿는다면 ถ้าเกิดเชื่อว่าตัวเองไม่มีเรี่ยวแรง 그 사람이 나를 무시해도 내가 미워할 수 없는 거죠. ต่อให้คนคนนั้นดูถูกเราก็ไม่สามารถจะเกลียดเขาได้ 그 사람은 하나님께 무릎을 꿇습니다. คนคนนั้นจะคุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้าครับ 하나님, 내가 이 문제를 해결할 수도 없습니다. พระเจ้าฉันไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ 내가 무시를 당하고 있지만 ถึงแม้ว่าจะถูกดูหมิ่น 내가 이걸과 싸워서 이길 만한 힘이 없습니다. ฉันไม่สามารถจะสู้และเอาชนะได้ 그 사람은 하나님께 기도할 거고 คนคนนั้นจะอธิษฐานกับพระ 그 เจ้า 사람은 하나님을 바라볼 것입니다. คนคนนั้นจะมองไปที่พระเจ้าครับ 근데 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนมากครับ 자기가 힘이 있기 때문에 เพราะว่ายังมีเรี่ยวแรงอยู่ 어떤 문제가 있으면 เวลามีปัญหาอะไร 자기가 해결하려고 하고 있기 때문에 ตัวเองก็พยายามจะแก้ไขด้วยตัวเองครับ 자기가 용사예요. ตัวเองก็เป็นนักรบของตัวเอง 하나님이 용사라고 믿지도 않는 거죠. ไม่ได้เชื่อด้วยซ้ำว่าพระเจ้าเป็นนักรบให้ 야, 여기 성경 말씀이 제가 하나님이 용사다. พระเจ้าคือนักรบ 어제 다시 이렇게 읽어보면서 เมื่อวานผมได้อ่านอีกครั้งหนึ่ง 이 ครับ 말씀이 크게 내 마음에 들어왔어. ทำให้พระคำนี้เข้ามาในจิตใจของผม 자, 이스라엘 백성들은 이런 하나님을 본 적이 없으니까 เมื่อประชากรชาวอิสราเอลไม่เคยเห็นพระเจ้าองค์นี้ 지금 뒤를 돌아보니까 เมื่อหันมองกลับไปข้างหลัง 바로의 군대가 막 쫓아오고 있잖아요. ก็จะเห็นว่ากองทัพทหารของฟาโรห์กำลังไล่ตามมาครับ 자기들이 싸울 거 เพราะ 생각하니까 คิดว่าตัวเองจะต้องสู้เอง 두려움 속에 빠졌어요. ก็เลยจมอยู่ในความกลัว 원망을 하고 있는 거죠. แล้วก็มีแต่คำบ่น 차라리 이렇게 죽을 바에야 우리가 애굽에 있어서 사는 게 좋았을 텐데 ถ้าเราจะต้องมาตายแบบนี้เราอยู่อียิปต์ยังคงจะดีสักกว่า 왜 우리를 애굽에서 건져가지고 이렇게 죽게 합니까? จะช่วยเราออกจากอียิปต์ให้มาตายแบบนี้ทำไม 이렇게 이스라엘 백성들이 모세를 원망했습니다. ประชากรชาวอิสราเอลก็บ่นว่าโมเสสครับ 그러나 여기서 진짜 어떤 사람만 하나님이 용사라는 것을 믿었습니까? มีแค่คนแบบไหนครับที่เชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นนักรบของพวกเขา 하나님은 왜 이런 일을 일으켰습니까? ทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เกิดเรื่อง 이런 พวกนี้ 문제를 ขึ้น 왜 일으켰습니까? ทำไมพระเจ้าให้เกิดปัญหาขึ้นครับ 하나님이 용사시구나. เพื่อจะให้รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นนักรบ 이걸 보여주고 싶은 거예요. พระเจ้าอยากจะให้เห็นสิ่งนี้ครับ 자, 그리스도인이라는 건 뭐예요? คริสเตียนคืออะไรครับ 세상 사람들과 그리스도의 차이점이 뭐겠어요? ความแตกต่างระหว่างคนทางโลกกับคริสเตียนก็คือ 세상 사람들은 하나님을 본 적도 없어요. คนทางโลกครับไม่เคยแม้กระทั่งจะเห็นพระเจ้า 하나님을 믿지도 않아요. แล้วก็ไม่เชื่อพระเจ้าด้วยซ้ำ 세상 사람들은 자기 능력을 믿고 살아요. คนทางโลกเชื่อความสามารถของตัวเอง 근데 그리스도인이라는 것은 การที่เราเป็นคริสเตียน 하나님을 믿고 사는 사람이에요. เป็นคนที่เชื่อพระเจ้าในแล้วก็ใช้ชีวิตครับ 하나님의 능력을 믿고 사는 사람들이에요. เป็นคนที่ใช้ชีวิตโดยเชื่อความสามารถของพระเจ้า 야, 하나님은 이런 분이구나. อ๋อพระเจ้าคือคนพระองค์เป็นแบบนี้นี่เอง 이걸 보여주는 거예요. อยากที่จะให้เห็นสิ่งนี้ครับ 이스라엘 백성들은 홍해를 건너면서 뭘 봤습니까? ชาวอิสราเอลครับระหว่างที่ข้ามทะเลแดงเขาได้เห็นอะไรครับ 바로의 군대가 이제 쫓아오는데 ได้เห็นกองทหารของฟาโรห์กำลังไล่ตามมา 그 군대를 잡아가지고 바다에 던졌어요. พระเจ้าได้จับกองทหารเหล่านั้นแล้วเหวี่ยงลงไปในทะเล 자, 4절에 그렇게 기록됐어요. ในข้อที่ 4 ได้บันทึกเอาไว้ครับ 출애굽기 15장 4절.
อพยพบทที่15ข้อที่4ครับพระองค์ทรงเหวี่ยงรถรบและโยนพลโยธาของฟาโรห์ลงในทะเลนายทหารรถรบชั้นยอดของฟาโรห์ก็จมในทะเลแดง 어떤 사람들이 하나님이 바로의 군대를 바다에 던지는 걸 봤습니까? คนแบบไหนครับถึงจะเห็นการที่พระเจ้าได้เหวี่ยงรถรบของฟาโรห์ลงไปในทะเล 무능한 사람, คนที่ไม่มีความสามารถ 아무런 힘이 없는 사람. คนที่ไร้เรี่ยวแรง 그 사람들만 하나님 용사인 걸 보는 눈이 띄어지는 거예요. แค่คนเหล่านี้เท่านั้นครับที่ดวงตาที่จะสามารถเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักรบจะลืมขึ้น 여러분은 지금 어떤 눈을 가지고 세상을 삽니까? ตอนนี้ทุกท่านมีตาแบบไหนในการใช้ชีวิตครับ 우리 남편이 이런 능력이 있어. สามีของฉันมีความสามารถแบบนี้ 남편 의지하고 삽니까? แล้วพึ่งพาสามีหรือเปล่าครับ 돈에게는 이런 능력이 있어. เงินมีความสามารถแบบนี้ 돈을 의지하고 삽니까? แล้วพึ่งพาเงินหรือเปล่าครับ 나에게는 아무런 능력이 없어요. ในเราเนี่ยไม่มีความสามารถอะไร 나는 เล 내가 ย 태국에 살지만 ตอนนี้ถึงแม้ว่าผมจะใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไท 내가 ย 아무런 능력이 없어요. ผมไม่มีความสามารถอะไรครับ 뭘 하려고 해도 내 혼자는 아무것도 할 수 있는 일이 없는 거예요. เวลาที่จะทำอะไรครับ มันไม่มีงานอะไรเลยที่ผมทำได้ด้วยตัวคนเดียว 나는 진짜 어떤 일을 하려고 해도 ไม่ว่าผมอยากจะทำงานอะไร 내가 스스로 할 수 있는 일이 없는 거예요. ไม่มีงานอะไรเลยที่ผมทำได้ด้วยตัวเอง 형제자매들이 같이 가서 이렇게 내 대신 얘기해줘야 이 문제가 해결되지. บาร์เดอร์ซิสเตอร์ต้องไปแทนผมเพื่อไปพูดคุยปัญหาถึงจะขี้ข่าย 내가 막 태국말을 유창하게 해가지고 사람들에게 설명할 만한 지혜도 없는 ผม 거예요. ไม่ได้มีสติปัญญาที่จะสามารถพูดภาษาไทยได้ถูกต้องคล่องหรืออธิบายกับผู้คนได้ 내가 진짜 뭐 장소를 내가 어떻게 알아봅니까? ผมจะไปหาสถานที่ได้ยังไงครับ 내가 어디 가서 누구하고 말을 합니까? แล้วผมจะไปพูดคุยกับผู้คนยังไงครับ 아무것도 지금 할 수 없습니다. ผมไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย 그러니까 저는 이제 제 방에서 하나님 내가 해결할 수 있는 거 아무것도 없습니다. ผมก็อยู่ในห้องของผมแล้วก็อธิษฐานว่าพระเจ้าครับสิ่งที่ผมแก้ไขได้มันไม่มีเลย 근데 이 성경은 뭐라고 그래요? แต่ในพระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับ 무능한 자에게 하나님은 용사구나. พระเจ้าจะทรงเป็นนักรบให้กับคนที่ไร้ความสามารถ 그 사람은 뭘 보는 눈이 띄어지는 거예요. สำหรับคนคนนั้นครับตาแบบไหนที่จะลืมขึ้น 바로의 군인들이 와가지고 막 이스라엘 백성들 죽이려고 쫓아왔잖아요. ตอนที่พวกทหารของฟาโรห์กำลังไล่ตามชาวอิสราเอลมาเพื่อที่จะฆ่า 근데 이스라엘 백성들은 그 바로의 군사가 싸울 힘이 없잖아요. ชาวอิสราเอลก็สู้กับกองทหารนั้นไม่ไหวครับ 하나님 우리를 도와주세요. พระเจ้าได้โปรดช่วยเราด้วย 하나님은 그 음성을 듣고 พระเจ้าได้ฟังเสียงนั้น 그 바로의 군사들을 바다에 던졌는 거예요. แล้วก็ได้โยนกองทัพของฟาโรห์ลงไปในทะเลครับ 그런 하나님을 보았습니다. ได้เห็นพระเจ้าองค์นี้ 그때 이스라엘 백성들은 얼마나 감사했겠습니까? ตอนนั้นชาวอิสราเอลจะรู้สึกขอบคุณแค่ไหนกันครับ 하나님이 그 바로의 군사들을 바다에 던지셨구나. พระเจ้าได้โยนกองทัพของฟาโรห์ลงไปในทะเล 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้า 하나님을 찬양하는 거예요. ก็ได้สรรเสริญพระเจ้า 기적 ครับ 같은 일이 일어나는 거예요. เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิด 자, ขึ้น 그래서 여기 어떤 말이 있느냐면요. แล้วในนี้ได้บันทึกเอาไว้แบบนี้ครับ 11절에 이런 말이 있어요. ในข้อที่11ครับข้าแต่พระเจ้าในบรรดาพระทั้งปวงองค์ไหนจะเป็นเหมือนพระองค์เราองค์ไหนจะเหมือนพระองค์ผู้ทรงประกอบด้วยความบริสุทธิ์และน่าเกรงขามเนื่องด้วยพระราชกิจอันรุ่งเรืองและอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำ 진짜 귀한 일을 하나님이 행하셨구나. พระองค์ได้ทำเรื่องที่อัศจรรย์ครับ 이런 일이 돈 많아도 할 수 없는 일인데. เป็นเรื่องที่ต่อให้มีเงินเยอะก็ทำไม่ได้ 하나님이 이런 일을 행하고 계시는구나. พระเจ้ากำลังทำสิ่งเหล่านี้อยู่ 너무 감사한 거예요. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมาก 기적 ๆครับ 같은 일이에요. เป็นเรื่องที่เหมือนสิ่งมหัศจรรย์ 사실 이런 장소를 우리가 빌리려고 하면 ถ้าเกิดว่าเราอยากจะยืมสถานที่เช่าสถานที่แบบนี้ 만약에 임팩에서 이만한 우리가 크기를 하고 이만한 장소를 빌리려고 하면 สมมติถ้าเกิดว่าเราจะไปยืมสถานที่ที่ใหญ่ขนาดนี้ที่ Impact นะครับ 쌈남반은 줘야 돼요. ต้องใช้เงินประมาณ3 ล้านบาท 우리가 쓰고 싶은 대로 다 쓸 수 이 정도의 크기를 가지고 행사를 하려면
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะจัดงานโดยมีความใหญ่ขนาดนี้เพื่อจะจัดงานทุกอย่างให้ได้ครบ 이렇게 큰 장소를 이렇게 하나님이 준비해 놓았구나. สถานที่ที่ใหญ่โตขนาดนี้พระเจ้าได้เตรียมเอาไว้ 이건 ให้ 진짜 기이한 일이었구나. เป็นเรื่องอัศจรรย์ครับ 하나님이 이걸 나한테 보여주기 위해서 เพื่อที่จะแสดงสิ่งนี้ให้กับผมเห็น 여러 가지 길을 막았는 거예요. ก็เลยได้ขวางทางของเราในหลายๆเรื่องครับ 제가 이제 이 얘기를 박희진 목사님한테 얘기하니까 พอผมเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์พักฮีจินฟัง 하나님이 너를 개고생하게 만들었는 이유가 이제 알겠다 그러더라고요. อาจารย์พักฮีจินเลยบอกว่า การที่พระเจ้าก็คือทำให้เธอต้องยากลำบากขนาดนี้ก็พอจะรู้แล้วแหละว่าเพราะอะไร 이렇게 말하니까 별로 재미가 없는데 พอพูดแบบนี้อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจใช่ไหมครับ 이게 통역을 이제 진짜 잘하는 사람은 내가 얘기하는 말을 정확히 전달하는데 ถ้าเกิดว่าคนที่แปลเก่งเนี่ยจะสามารถสื่อสิ่งที่ผมอยากจะสื่อได้ 지금 이제 벨 자매님이 이걸 지금 내가 원하는 표현을 못 하고 있어요. ตอนนี้ซิสเตอร์เบลไม่สามารถจะอธิบายได้ในสิ่งที่ผมอยากจะพูด 개고생한다는 말을 한국 사람이면 쉽게 이해하는데 อย่างถ้าเกิดว่าพูดว่าลำบากแบบ 개 지금 이 마이 여기 개 이런 집에 키우는 개 말이야. ก็คือลำบากเป็นหมาเลยแบบนี้ครับมันคือเป็นคำพูดที่คนเกาหลีก็จะเข้าใจได้ 한국 사람들은 어떤 생각을 하냐면 คนเกาหลีจะคิดยังไงครับ 주인도 없는 집도 없는 개, 주인도 없는 개 ก็คือเหมือนว่าเป็นหมาที่ไม่มีเจ้าของครับไม่มีบ้านอยู่ด้วยซ้ำ 이렇게 어디 다른 집에 뭐 식당에 가서 이렇게 음식을 훔쳐 먹으려고 하면 และถ้าเกิดว่าจะไปขโมยอาหารกินที่ร้านอาหาร 주인이 와가지고 밧줄로 차잖아요. เจ้าของร้านก็จะมาแล้วก็มาเตะครับ 그럼 막 도망가가지고 แล้วก็จะหนีไป 또 훔쳐 먹으려고 하면 และถ้าเกิดว่าจะมาขโม 막 ยอีก 물을 찌그린다고요. ก็เอาน้ำมาสาดอีก 또 도망가가지고 แล้วก็หนีออกไปครับ 막 음식을 훔쳐 먹으려고 하면 แล้วถ้าเกิดว่าจะไปขโม 막 ยอาหารกิน 몽둥이로 와서 때린단 말이에요. ก็จะเอาไม้มาไล่ตี 조금 뭐 배가 고파가지고 여기저기 가가지고 แล้วพอหิวครับก็จะต้องไปหาที่อื่นอีก 막 먹으려고 하면 แล้วก็จะกิน 이 사람이 와서 밟고 저 사람이 와서 때리고 คนก็จะมาตีมาฟาดมาเหยียบ 이게 개고생한다는 얘기예요. ก็คือหมายความว่าลำบากเป็นหมาเลย 이렇게 하나님이 개고생을 하는 이유는 해본- 개고생을 시키게 하는 이유는 เหตุผลที่พระเจ้าทำให้ลำบากเป็นหมาแบบนี้ 하나님이 준비한 것을 보여주려고 เพื่อที่จะพระเจ้าจะแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่พระองค์เตรียมไว้ 하나님이 너를 개고생시킨 것은 การที่พระเจ้าก็คือทำให้ลำบากเป็นหมาแบบ 이렇게 นี้ 좋은 장소를 준비해 놓고 너한테 보여주려고 그랬구나. อ๋อเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยได้เตรียมสถานที่ที่ดีแล้วก็อยากจะแสดงสิ่งนี้ให้เธอเห็นนี่เอง 이제 좀 이 박희진 목사님이 나한테 한 말이 좀 이해가 갑니까? ตอนนี้พอจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พระฮิจินพูดกับผม 그래 นะครับ 지금까지 너가 개고생했다 이 말이에요. หมายความว่าจนถึงตอนนี้เธอก็ลำบากเป็นหมามาตลอด 판바사에 가가지고 총장한테 짓밟히고 การที่พอไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ถูกอธิการเหยียบย่ำ 저 타이 이쁜애 가가지고 또 이렇게 야 어떻게 할까 이거 걱정하고 พอไปที่ไทยญี่ปุ่นก็กังวลอีกว่าจะทำยังไงดี 뭐 제재물 가가지고 안 될 것 같고 พอไปที่ JJ m ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ 야 뭐 진짜 임팩이라도 하려고 생각하니까 พอคิดว่าจะจัดที่ Impact 임팩은 막 그 하나 뭐 빌리는데 능남바예요. แค่จะยืมอะไรบางอย่างที่เดียวก็ล้านหนึ่งล้านแล้วครั 우리가 บ 원하는 장소 3남바 야 สถานที่เราต้องการเนี่ย3 ล้านบาท 이것도 못하고 저것도 못하고 ก็ที่นั่นก็ไม่ได้ที่นี่ก็ไม่ได้ 여러분은 이렇게 장소를 구체적으로 걱정을 안 하기 때문에 แต่เป็นเพราะว่าทุกท่านไม่ได้กังวลเกี่ยวกับสถานที่ 제가 ครับ 생각하는 것만큼 이제 잘 못하는데 ก็อาจจะไม่สามารถคิดเท่ากับที่ผมคิดได้ 나는 이제 이런 일을 많이 하다가 보니까 พอผมเจอเรื่องแบบนี้เรื่อย 물질을 어떻게 공급을 받아야 돼 해결해야 될지를 생각해보고 ๆ ก็จะคิดว่าเราจะได้รับเงินมาจากไหนแล้วจะต้องทำยังไง 내가 여기 가도 저기 가도 사람들이 나를 이상하게 보는 사람들도 있는 거죠. ไม่ว่าจะไปที่นั่นหรือที่นี่ก็จะมีคนที่มองว่าเราเป็นคนแปลก 자, 그 탄마사 문제 해결하기 위해서 야마하 거기 사장님을 만났을 때 ๆอย่างตอนที่เพื่อจะแก้ไขปัญหาที่ธรรมศาสตร์ไปเจอกับเจ้าของยามาฮ่าครับ 이 사람들이 뭐 돈 많은 사람들이니까 แล้วเขาก็เป็นคนที่ร่ำรวย 우리가 얘기하는 말 뭐 콧방귀도 안 뀌고 그냥 자기들은 웃으면서 얘기하는 거지. พวกเขาก็คือไม่ได้จะฟังเราแม้แต่นิดเดียวแล้วเขาก็ยิ้มแล้วก็พูดคุยกับพวกเรา 그 사람들 앞에는 나는 개에 불과해요. ตอนนั้นพอที่ยืนอยู่ต่อหน้าคนพวกนั้นผมก็เป็นเหมือนสุนัขตัวหนึ่งครับ 한
ธรรมศาสตร์총장 앞에 หรือว่ายืนอยู่ต่อหน้าอธิการของธรรมศาสตร์ 야마에 있는 그 사장님 앞에 หรือว่าจะยืนอยู่ประธานของยามาฮ่า 내가 예를 들면 타이 이분을 빌리려면 시장 앞에 가야 되는데 อย่างถ้าเกิดว่าผมจะไปยืมสถานที่ไทยญี่ปุ่นเนี่ยก็จะต้อง 그런 ไปหา 사람들 เจ้าของ 앞에는 내가 개에 불과해요. อยู่ต่อหน้าคนเหล่านั้นเนี่ยผมก็เป็นเพียงแค่สุนัขตัวหนึ่งครับ 하나님 나는 무능한 사람입니다. พระเจ้าผมเป็นคนที่ไร้ความสามารถ 나는 이 문제를 내가 해결할 만한 능력이 없습니다. ผมไม่ได้มีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหา 그렇기 นี้ 때문에 ได้ 내가 하나님을 바라보고 하나님을 의지합니다. และผมก็เลยได้แต่มองที่พระเจ้าและพึ่งพาเพียงแค่พระ 그래서 เจ้า 제가 ครับ 오늘 이 여호와는 용사라는 말씀을 이렇게 제가 다시 읽으면서 ทำให้วันนี้ผมได้อ่านพระคำที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นนักรบอีกครั้งหนึ่ง 어떤 사람만 여호와는 용사할까? สำหรับคนแบบไหนครับพระเจ้าถึงจะทรงเป็นนักรบ 무능한 사람으로서 하나님만 바라보는 사람 앞에만 여호와는 용사입니다. คนที่ไม่มีความสามารถอะไรแล้วมองไปที่เพียงแค่พระเจ้าตอนนั้นเองที่พระเจ้าจะทรงเป็นนักรบ 자기 능력 있는 사람에게는 สำหรับคนที่ยังมีความสามารถอยู่ 하나님을 의지하지도 않죠. ก็คงจะไม่พึ่งพาพระเจ้า 그 사람에게는 여호와는 용사가 될 수 없습니다. สำหรับคนคนนั้นพระเยโฮวาจะไม่ใช่นักรบ 하나님을 나를 낮추시고 하나님이 나를 형편없는 위치에 둔 것은 การที่พระเจ้าได้ถ่อมผมลงและอยู่ในสถานะที่มันไม่สามารถทำอะไรได้ 내가 무능자의 위치에 가서 ตอนที่ลงไปอยู่สู่ตำแหน่งของคนที่ไม่มีความสามารถอะไร 하나님을 바라보고 의지하는 마음을 내 마음에서 만들어 주는 거예요. เพื่อจะสร้างจิตใจที่สามารถมองไปที่พระเจ้าและพึ่งพาเพียงแค่พระเจ้าได้ครับ 그러면서 하나님을 바라보고 의지하고 나갈 때 ตอนที่เรามองไปที่พระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้าแล้วตอนที่เราออกไป 하나님은 나에게 용사시구나. พระเจ้าทรงเป็นนักรบของเรา 그 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าคน 그 นี้ 기이한 일을 우리 속에 행하고 계십니다. พระเจ้าได้ทำเรื่องอัศจรรย์เหล่านี้กับพ 그 วกเรา 하나님을 정확히 보니까 เมื่อเห็นพระเจ้าองค์นี้อย่างชัดเจน 마음에서 하나님을 찬양하는 거예요. ทำให้สามารถสรรเสริญพระเจ้าใน 그런 ใจได้ 하나님을 ครับ 의지하고 세상을 살고 싶은 마음이 생기는 거예요. เกิดจิตใจที่อยากจะพึ่งพาพระเจ้าในการใช้ชีวิต 근데 ครับ 이런 하나님을 만나본 적이 없는 사람들은 แต่สำหรับคนที่ไม่เคยเจอพระเจ้าองค์นี้ 돈을 의지하고 삽니다. ก็จะพึ่งพาเพียงแค่เงินครับ 자기 능력을 의지하고 삽니다. พึ่งพาเพียงแค่ความสามารถของตัวเอง 그런 사람들은 세상은 편하게 육체는 편하게 살 수는 있겠지만 สำหรับคนแบบนี้ครับอาจจะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เนื้อหนังอาจจะสบาย 마음은 무척 약합니다. แต่จิตใจจะอ่อนแอมากครับ 그러니까 자기 원하는 대로 안 되면 우울증에 걸리고 자살해 죽습니다. ถ้าเกิดว่าเรื่องมันไม่เป็นตามที่ตัวเองต้องการก็ได้แต่เป็นโรคซึมเศร้าและฆ่าตัวตาย 그러나 하나님을 의지하고 사는 사람들은 แต่สำหรับคนที่พึ่งพาพระเจ้า 진짜 자기 연약함을 정확히 보고 เห็นความอ่อนแอของตัวเองอย่างชัดเจน 하나님을 바라보고 나가면 แล้วเมื่อหันไปมองที่พระเจ้าแล้วออกไปนะครับ 하나님이 우리에게 하나님의 마음을 만들어 주는 거예요. พระเจ้าก็จะสร้างจิตใจให้กับพวกเราครับ 날 제가 서두에 그런 말을 했죠. ตอนช่วงเริ่มผมก็ได้พูดแบบนี้ 왜 ครับ 글로벌 캠프를 하나님이 태국에 허락했습니까? ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้จัดงาน Global Camp ที่ 내가 ประเทศ 뭘 ไทย 준비해야 됩니까? ผมจะต้องจัดเตรียมอะไร 배짱을 키워야 돼요. จะต้องทำใจให้กว้าง 내 마음이 너무 좁으니까 เพราะว่าใจของผมมันแคบครับ 내가 하나님을 의지하고 사는 방법을 모르니까 เพราะไม่รู้ว่าจะไม่รู้วิธีที่จะพึ่งพาพระเจ้า 하나님을 바라볼 수 있는 마음을 만들어가고 있었어요. ก็เลยถูกสร้างจิตใจที่จะสามารถมองไปที่พระเจ้าได้ 그게 너무 감사하구나. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากๆครับ 장소를 준 것도 감사하지만 การที่ให้สถานที่ก็เป็นเรื่องที่น่าขอบ 내 คุณ 마음을 하나님이 키우셨고 แต่พระเจ้าได้สร้างจิตใจให้กับผม 내 마음에 하나님만 바라볼 수 있는 마음을 만들어 주는 거예요. พระเจ้าได้สร้างจิตใจที่จะสามารถมองเพียงแค่พระเจ้าได้ 그리고 ครับ 하나님의 마음을 내 마음에 창조해 주시는 거라. แล้วก็ได้มีจิตใจของพระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นในใจของผม 이게 너무 신기한 겁니다. เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆครับ 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 하나님의 사람은 คนของพระเจ้า 하나님이 행하시는 것을 본 사람이에요. คือคนที่เห็นในสิ่งที่พระองค์ทรงทำ 조금 전에 말한 것처럼 เหมือนกับที่ผมพูดก่อนหน้านี้ 바로의 군대를 홍해에 던진 것을 보았습니다. ได้เห็นว่าพระองค์ทรงเหวี่ยงรถรบของฟาโรห์เนี่ยลงในกองทัพของฟาโรห์ลงไปในทะเล 그리고 그들이 홍해를 건너다가 물이 다시 이제 내려와 가지고
แล้วเมื่อพวกเขาข้ามทะเลไปได้อีกฝั่งหนึ่งน้ำก็กลับมาเหมือนเดิมครับ 시체가 되는 거라. ก็กลายเป็นศพทั้งหมด 그래서 이스라엘 백성들은 또 뭘 봤어요? ชาวอิสราเอลได้เห็นอะไรอีกครับ 우리를 쫓아오던 사람들이 ผู้คนที่ไล่ล่าเรามา 군대가 아니었구나. มันไม่ใช่กองทัพนี่นา 시체였구나. เป็นเพียงแค่ศพ 내가 왜 시체를 보고 두려워했지? ทำไมฉันมองศพเหล่านั้นแล้วกลัวนะ 내가 진짜 어리석었구나. ฉันนี่มันโง่จริง 제가 이번에 이렇게 이런 일들을 경험하면서 ๆ ครั้งนี้ตอนที่ผมประสบกับเรื่องเหล่านี้ครับ 내가 뭘 이렇게 두려워했나? ฉันกลัวอะไรนะ 내가 왜 염려했나? ฉันกังวลอะไร 나를 쫓아와던 모든 것들, ทุกอย่างที่ไล่ล่าผมมา 나를 죽이려고 했던 모든 ทุก 것들 อย่างที่ไล่ฆ่าผมมา 시체에 불과한데 เป็นเพียงแค่ศพ 내가 왜 염려했나? ทำไมฉันกังวลอะไร 하나님이 정확히 그걸 보여주시는 거예요. พระเจ้าได้ให้เห็นอย่างชัดเจนครับ 이제 시체를 봤습니다. ได้เห็นศพครับ 그 뭘 얘기합니까? หมายถึงอะไรครับ 이제 종된 삶이 끝났습니다. ชีวิตที่เป็นทาสได้จบลง 내가 능력이 있으면 교만하고 ถ้าเกิดว่าฉันมีความสามารถฉันก็เย่อหยิ่ง 능력이 없으면 절망하고 ถ้าไม่มีความสามารถก็สิ้นหวัง 이렇게 사는 거 การที่ใช้ชีวิตแบบนี้ 종으로 사는 거예요. คือการใช้ชีวิตเป็นทาส 사단의 종으로 사는 거예요. ใช้ชีวิตเป็นทาสของมารซาตาน 이 삶을 끝내시는구나. พระเจ้าได้จบชีวิตนี้แล้วค 너는 รับ 왜 형편만 보고 그렇게 두려워하고 ทำไมถึงได้กลัวเพราะว่ามองเพียงแค่สถาน 원망하는 การ 거야. ณ์แล้วมีแต่คำบ่น 그런 종된 삶이 끝난 거야. ชีวิตที่เป็นทาสแบบนี้มันจบลง 이스라엘 แล้ว 백성들이 애굽 사람 군대의 시체를 보기 전에는 ก่อนที่ชาวอิสราเอลจะเห็นศพของกองทหารอียิปต์ครับ 두려움 속에 빠졌어. จมอยู่ในความกลัว 근데 홍해를 지나면서 แต่เมื่อตอนที่ข้ามทะเลแดง 시체를 받는 거라. ก็จะเห็นศพเหล่านั้น 우리가 시체를 보고 왜 두려워했나? พวกเราเห็นศพแล้วกลัวกันทำไม 그러면서 육체의 삶이 이제 끝나버린 거예요. ทำให้ชีวิตที่เป็นเนื้อหนังเนี่ยมันได้จ 이제 บลง 종된 삶이 끝나버렸어요. ชีวิตที่เป็นทาสได้จบลง 그러면서 어떤 마음이 만들어졌습니까? ตอนนั้นมีจิตใจแบบไหนที่ถูกสร้าง 제일 ขึ้น 중요한 건데 สิ่งที่สำคัญก็คือ 14장 31절에 보면요. ในอพยพบทที่14 네. ข้อที่ 31 นะครับ อิสราเอลเห็นกิจการใหญ่ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงกระทำแก่คนอียิปต์ประชากรก็เกรงกลัวพระเจ้าเขาทั้งหลายเชื่อถือพระเจ้าและเชื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ด้วย 나에게 어떤 마음을 만들어줬어? สำหรับพวกผมมีจิตใจแบบไหนถูกสร้างขึ้นครับ 하나님을 경외하는 마음을 만들어줬네. มีจิตใจที่ยำเกรงพระเจ้าครับ 사람을 두려워하는 마음으로 세상을 살았는데 ใช้ชีวิตที่เกรงกลัวคนมาตลอ 이제 ด 그렇게 살은 삶은 이제 끝났고 ชีวิตที่ใช้มาแบบนี้ก็จบลง 누구를 두려워하는 마음을 가지고 삽니까? ตอนนี้มีจิตใจที่เกรงกลัวใครแล้วใช้ชีวิต 하나님을 ครับ 두려워하는 마음. จิตใจที่เกรงกลัวพระ 그리고 เจ้า 이제 하나님만 섬기는 마음. และจิตใจที่ปฏิบัติเพียงแค่พระ 그런 เจ้า 마음을 내게 만들어주는 거예요. มีจิตใจนี้ได้ถูกสร้างขึ้น 이런 กับผม 많은 문제를 하나님 허락하는 것은 การที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดเรื่องปัญหามากมายเหล่านี้ 우리 속에 하나님을 경외하는 마음을 만들기 위해서 그러는 겁니다. เพื่อที่จะให้เรามีจิตใจที่ยำเกรงพระเจ้าครับ 제가 이렇게 이런 일을 이렇게 많이 이렇게 겪고 지나오면서 ตอนที่ผมเจอปัญหาเหล่านี้มากมายแล้วก็เมื่อมันผ่านมา 내게 어떤 마음을 하나님이 지금 만들고 계셨습니까? พระเจ้าได้สร้างจิตใจแบบไหนให้กับผมครับ 하나님을 경외하는 마음을 만들어가고 있는 거예요. สร้างจิตใจที่ผมจะยำเกรงพระเจ้า 그래서 제 마음을 키워서 하나님 말씀만 담고 하나님만 의지하고 살 수 있는 마음을 만들어가고 있습니다. และพระเจ้าก็ได้สร้างให้จิตใจของผมครับสามารถใส่ในพระคำของพระองค์แล้วก็พึ่งพาเพียงแค่พระเจ้าได้ 그 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าครับ 여러분 마음속에 그 하나님을 만나면요. ถ้าเกิดว่าทุกท่านในใจของทุกท่านได้เจอพระเจ้าแบบนี้ 세상의 어떤 기쁨보다도 더 큰 기쁨을 하나님 우리에게 주십니다. พระเจ้าจะให้ความสุขที่มากกว่าความสุขบนโลกใบนี้ครับ 여러분들은 뭘로 기뻐합니까? ทุกท่านน่ะมีความสุขเพราะอะไรครับ 뭐 차 하나 산 걸로 기뻐합니까? ยินดีเพราะว่าซื้อรถเหรอครับ 집 하나 산 걸로 기뻐합니까? หรือว่ายินดีเพราะว่าซื้อบ้านเหรอครับ 그런 어떤 기쁨보다도 มากกว่าความยินดีเหล่านั้น 내가 이런 문제 저런 문제 이렇게 염려하고 걱정하고 살았는데 ตอนที่เรากังวลปัญหาเหล่านี้แล้วก็ปัญหาแบบนั้น 처음에는 야 하나님이 이런 사정을 알고 계실까? ตอนแรกก็คิดว่าพระเจ้าจะรู้เรื่องราวเหล่านี้ไหม
모르고 계실 것 같은 생각을 하니까 และเมื่อคิดว่าพระเจ้าไม่รู้ 염려 두려움 속에 빠져 있습니다. ก็จะจมอยู่ในความกลัวแล้วก็ความกังวล 그게 부끄러운 거예요. เป็นเรื่องที่น่าอายมากครับ 내가 이런 하나님을 못 봤으니까 เพราะว่าฉันไม่เห็นพระเจ้าองค์นี้ 막 탄마사 대학교 막 그 총장님이 고발하려면 고발해. ตอนที่อธิการบดีบอกว่าจะฟ้องก็ฟ้อง 그 막 그때 막 그 소리를 듣는 순간 ตอนที่ได้ยินเสียงนี้ครั้ง 막 แรก 뺨이라도 하나 때리고 싶은 거예요. ก็อยากจะเข้าไปตบสักทีหนึ่ง 왜요? ทำไมครับ 하나님이 이런 걸 준비해 놨다는 것을 아직 못 봤으니까. เพราะว่ายังไม่เห็นในสิ่งที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้ครับ 아니 새로운 장소를 준비해 놓은 걸 봤다면 ถ้าเกิดว่าเห็นสถานที่ใหม่ที่พระเจ้าได้เตรียมเอาไว้ 내가 탄마사 대학교 총장하고 싸울 필요가 있습니까? จำเป็นจะต้องไปสู้กับอธิการบดีของธรรมศาสตร์ไหมครับ 그분을 내가 미워할 필요 있습니까? หรือว่าจำเป็นจะต้องกลัวไหมครับ 미워할 필요 없어요. ไม่จำเป็นจะต้องเก 근데 ลียด 내가 ค 왜 รับ 미워합니까? แต่ทำไมผมถึงเกลียดครับ 이렇게 이런 장소를 하나님이 준비했다는 것을 아직 못 보니까 그렇지. เพราะว่ายังไม่เห็นสถานที่ที่พระเจ้าได้เตรียมเอาไว้ 이걸 정확히 보고 있었다면 ถ้าเกิดว่าเห็นอย่างชัดเจนตอนนั้น 내가 막 욕하고 미워하는 그게 부끄러운 거예요. ผมก็คงรู้สึกอายการที่ผมรู้สึกเกลียดแล้วก็มีคำด่าออกมา 근데 이런 하나님을 정확히 봤을 때는 ตอนที่เห็นพระเจ้าอย่างชัดเจน 미움이 사라집니다. ความเกลียดชังก็จะหายไป 원망이 사라집니다. คำบ่นก็จะหายไป 너무 신기한 거예요. เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากครับ 여러분 마음속에 미움이 있습니까? ในใจของทุกท่านมีความเกลียดชังไหมครับ 원망이 있습니까? มีคำบ่นไหมครับ 왜 그렇습니까? ทำไมครับ 하나님이 이걸 해결해 준다는 믿음이 เพราะ 없으니까. ว่าไม่มีความเชื่อว่าพระเจ้าจะแก้ไขปัญหา 근데 ให้ 이 문제를 하나님이 해결해 준다는 믿음을 가지면 แต่ถ้าเกิดว่ามีความเชื่อว่าพระเจ้าจะแก้ไข 또 그 ให้ 하나님을 보면 และเมื่อหันไปมองที่พระเจ้า 원망 미움이 다 사라지는 거예요. ไม่ว่าจะเป็นคำบ่นหรือความเกลียดชังก็จะหายไปครับ 그 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าครับ 여러분 마음속에 진짜 이런 하나님을 정확히 만나고 보면 ถ้าเกิดว่าทุกท่านได้เจอพระเจ้าองค์นี้ในใจอย่างชัดเจน 마음의 원망이 다 사라지고 คำบ่นในใจก็จะหายไป 미움이 다 사라지고 ความเกลียดชังก็จะหาย 우리 ไป 마음에 감사한 마음이 가득할 것입니다. ในใจของเราจะมีแต่คำขอบคุณครับ 여러분이 이번 장소에 가서 보면 이제 제가 하는 말을 좀 실감할 겁니다. ถ้าเกิดว่าทุกท่านไปเห็นสถานที่มาแล้วนะครับก็คงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด 진짜 이 글로벌 캠프를 하나님이 허락해서 พระเจ้าอนุญาตให้เราจัดงาน Global 내 Camp 마음에 뭘 지금 만들어 가고 계십니까? แล้วกำลังสร้างอะไรในจิตใจของผมครับ 여호와는 용사다. พระเจ้าทรงเป็นนักรบ 또 두 번째는 뭡니까? และอย่างที่สองคืออะไรค 그 รับ 시체를 바다에 던지신 하나님. พระเจ้าที่ได้โยนศพเหล่านั้นลงไปในทะเล 이제 시체를 보니까 และเมื่อมองไปที่ศพเหล่านั้น 두려울 게 없는 거예요. ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวครับ 세 번째는 อย่างที่สามก็คือ 내 속에 하나님을 경외하는 마음을 만들어 가고 계시는구나. พระเจ้ากำลังสร้างจิตใจที่ยำเกรงพระเจ้าในใจของผม 이 하나님이 내 마음에 커지니까 เมื่อพระเจ้าองค์นี้เติบโตในใจของผม 너무 감사하고 기쁜 겁니다. ก็มีแต่คำขอบคุณและความยินดีครับ 이런 하나님으로 말미암아 여러분이 기뻐하면 ถ้าเกิดว่าทุกท่านมีจิตใจที่ยินดีด้วยพระเจ้าองค์นี้ 행복한 사람입니다. ก็จะเป็นคนที่มีความสุขครับ 자, 그리스도인이라는 건 뭐라고요? คริสเตียนคืออะไรนะครับ 하나님이 주신 마음으로 가득 채워진 사람들. คนที่มีจิตใจที่พระเจ้าทรงมอบให้เต็มอยู่ในใจ 하나님이 이렇게 우리 속에 역사한 하나님을 보고 ได้เห็นพระเจ้าที่ทรงทำงานแบบนี้ในเรา 하나님이 주신 말씀으로 내 마음을 가득 채우고 แล้วก็พระคำของพระเจ้าเนี่ยเติมเต็มในใจ 그러면서 하나님을 찬양하고 살면 แล้วถ้าสรรเสริญพระเจ้าเราก็ใช้ 세상 ชีวิต 사람들과 비교할 수 없는 행복을 누리고 살 수 있는 것입니다. ก็จะมีความสุขที่ไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับคนทางโลกได้เลย 이런 하나님이 우리와 함께 계시는데 พระเจ้าองค์นี้ได้อยู่กับพวกเรา 우리가 그 하나님을 정확히 보지 못했을 때는 ตอนที่พวกเราไม่เห็นพระเจ้าอย่างชัดเจน 여기 갔다 저기 갔다 그러는 거예요. พวกเราก็จะไปที่ตรงนั้นตรงนี้ 임팩을 빌리려고 해야 임팩을 빌려야 되나? จะต้องเช่า Impact หรือเปล่า 임팩을 빌리려고 하니까 막 이 임대료만 너무 비싸가지고 이것도 못 하겠고 พอจะเช่า Impact ค่าเช่าอย่างเดียวก็แพงมากและเช่าไม่ไหว 타이입을 빌려야 되나? หรือว่าจะต้องเช่าไทยญี่ปุ่น JF을 빌려야 되나? หรือว่า JJ m a 야, 비지를 빌려야 되나? หรือว่าที่ BG 탄마사는 안 된다고 하고. ธรรมศาสตร์ก็บอกไม่ได้ 근데 지금 딱 생각해 보니까 แต่พอลองมาคิดดูนะครับ 끼띠아카는 좋은 건 좋지만 อาคารกิติยาคารก็ดีครับ 문제점이 하나 있는 거. มีปัญหาหนึ่งครับ
아카데미나 저기 우리가 댄스나 뭐 그 외부 행사장 안에서 하는 것을 못 해요. แต่ว่าอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกอะคาเดมี่หรือว่าเป็นการเต้นเนี่ยเราไม่สามารถจะทำในสถาน 이게 ที่นั้นได้ 극장식이 되니까 เพราะว่ามันเป็นเหมือนห้อง 말씀이나 이렇게 깐사댁만 볼 수 있지. คือมันเหมือนเป็นฮอลล์เธียเตอร์ครับก็คือเราสามารถฟังพระคำหรือว่าการแสดงได้อย่างเดียว 장소에서 우리가 마음대로 우리가 하고 싶은 행사를 못 해요. คือหมายความว่าในสถานที่นั้นเราจะไปใช้ตามใจเราไม่ได้ครับ 근데 이 장소는 모든 것을 다 할 수 있는 제일 좋은 장소예요. แต่อย่างสถานที่นี้ของเราครับเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำอะไรทุกอย่าง 우리가 ได้เลย 행사하는 데는 판마사 끼띠아까보다 더 좋은 장소인 거예요. ก็คือเป็นสถานที่ที่เราจัดงานได้ดียิ่งกว่าอาคารกิตติยาคารของธรรมศาสต 야, ร์ 이렇게 좋은 장소를 하나님이 예배에 놓고 있었는데 พระเจ้าได้เตรียมสถานที่ที่ดีแบบนี้เอาไว้ 이걸 보기 전에는 ก่อนที่เราจะเห็น 자꾸 우리는 막 왜 판마사 안 해주나 เราก็คิดว่าทำไมธรรมศาสตร์ไม่ให้เรา 막 그 미움, 원망, 두려움 막 이런 생각 속에 꽉 차 있었습니다. มีแต่ความเกลียดชังคำบ่นความกลัวเต็มไปหมดครับ 근데 이 장소를 보고 나오니까 แต่พอเห็นสถานนี้ที่นี้ 야, 이 장소는 단마사보다 더 좋다. สถานที่นี้ดียิ่งกว่าธรรมศาสตร์อีก 농임에서 했으면요. ถ้าเราจัดที่โรงยิมนะครับ 오후에 우리가 행사하는 거 진짜 힘들거든요. เวลาเราจัดงานช่วงบ่ายเนี่ยก็จะลำบากมากครับ VIP실도 없어요. ไม่มีห้อง VIP ด้วยซ้ำ 근데 여기는 모든 게 단마사 농임보다도 훨씬 좋은 거예요. แต่ว่าที่นี่ดียิ่งกว่าโรงยิมของธรรมศาสตร์อีกครับ 이런 것을 보니까 เมื่อเราเห็นสิ่งนี้ 미움, 원망 이게 다 사라지잖아요. ความเกลียดชังคำบ่นก็หายไปทั้งหมด 왜 하나님 이런 일을 허락했습니까? ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้เกิดเรื่องแบบ 우리 นี้ 속에 ขึ้น 하나님을 경외하는 마음을 만들어 주시려고. เพราะว่าพระเจ้าอยากจะสร้างจิตใจที่เรายำเกรงพระเจ้าขึ้น 또 여호와는 용사인 걸 가르쳐 주시려고. และอยากจะสอนให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นนักรบ 우리를 쫓아오는 그 바로의 군사들은 시체에 불과했구나. ทหารของฟาโรห์ที่ไล่ตามเรามาเป็นเพียงแค่ศพ 이걸 정확히 하나님이 가르쳐 주신 거예요. พระเจ้าสอนสิ่งนี้ให้เราเห็นอย่างชัด 오늘 เจน 아침에 일찍 일어나가지고 เมื่อเช้าผมตื่นขึ้น 이 มาแต่เช้า 말씀을 생각하면서 และคิดถึงพระคำนี้ 야 지금까지 막 한 두 달 세 달 막 계속 우리가 막 고생한 거. การที่เราลำบากมา 2-3 เดือนที่ผ่านมา 이 장소를 딱 보고 와서 하나님을 생각해 보니까 เมื่อเห็นสถานที่นี้แล้วเมื่อกลับมาแล้วคิดถึงพระเจ้า 너무 감사한 겁니다. ผมรู้สึกขอบคุณมากๆครับ 그러면서 내 마음에 원망, 미움이 다 사라지고 ทำให้คำบ่นแล้วก็ความเกลียดชังในใจของผมได้หาย 하나님이 ไป 주신 마음으로 가득 채우니까 และเมื่อเต็มไปด้วยจิตใจที่พระเจ้ามอบให้ 진짜 행복한 거예요. ก็เลยมีความสุขมากครับ 그게 그리스도입니다. นี่คือคริสเตียนครับ 오늘 여기까지만 วัน 하겠습니다. นี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 하나님 우리가 하나님을 정확히 보지 못하고 원망 속에 빠질 때가 많습니다. พระเจ้ามีตอนที่พวกเราไม่สามารถเห็นพระเจ้าอย่างชัดเจน แล้วก็มีแต่ความกลัวเต็มอยู่ในใจครับ 하나님이 어떤 분인 걸 믿지 못합니다. เราไม่สามารถที่จะเชื่อได้ 오늘 우리는 이 출애굽기 15장에서 여호와는 용사이라고 성경에 기록됐습니다. แต่ในพระคัมภ์วันนี้ครับในอพยพได้บันทึกเอาไว้ว่าพระองค์ทรงเป็นนักรบ 이 말씀이 너무 놀랍습니다. พระคำนี้น่ามหัศจรรย์มาก 내가 문제와 싸울 힘이 없을 때 ๆตอนที่เราไม่มีเลี้ยวแรงที่จะสู้กับปัญหา 여호와는 용사가 되어서 내 대신 싸워 주셨습니다. พระเจ้าได้เป็นนักรบเพื่อที่จะสู้กับปัญหานั้นแทนเรา 그래서 우리에게 승리를 주셨습니다. และพระเจ้าก็มอบชัยชนะให้กับพวกเราครับ 그 놀라운 일이 너무나 신기합니다. มีเรื่องมหัศจรรย์เหล่านี้เกิดขึ้น 하나님을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระเจ้าค 우리 รับ 마음속에 마음껏 하나님을 찬양하고 ให้พวกเราสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ 하나님을 섬길 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. และให้พระพรให้พวกเราสามารถปฏิบัติพระองค์ได้ 세계대 이 글로벌 캠프에 오는 모든 학생들을 축복해 주시고 แล้วก็ขอให้พระองค์ให้พระพรกับนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วม 또 global 그 camp 행사 장소에서는 제일 염려하는 것은 안전 사고가 없기를 바라고 있습니다. แล้วก็ขอให้ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นในสถานที่ของพวกเรา 모든 것을 지켜주시기를 ขอ 바랍니다. ให้พระองค์ทรงปกป้องในทุกๆอย่าง 이 어떤 일을 하다가 보면 사고 나면 우리에게 많은 피해가 어려움이 있는데 อย่างเวลาที่เราจัดงานอะไรแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็จะเกิดความเสียหายเกิด 그 ขึ้น 모든 위험에서 하나님이 지켜주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ทรงปกป้องพวกเราออกจากพยานอันตรายทุกอย่างครับ 우리를 초청을 받은
모든 분들 기쁨으로 와서 주님을 찬양할 수 있도록 이끌어 주시기를 바랍니다. แล้วก็ขอให้พระองค์จงนำให้ทุกคนที่เราเชิญมาได้รับความยินดี 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ครับ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน